เข้าสู่ปากกีชาแนลจ้าวันนี้พูดเบานะเพราะมานอกสถานที่แต่ว่าไหนๆก็เบาแล้วต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับคุณครูสายฝนสุทธิดาจันทราบุตร AKA พี่แป้งปรวีจากทนายปีศาจ ทนายปีศาจจ้า ขอบคุณทุกคน สุท นะ ธิดาจันทราบุตรจ้า ค่ะนี่เป็นครั้งแรกที่ได้มาแบบมีองค์รีแอคอะไรกับชาวบ้านชาวช่องเขานะคะไม่ เพราะว่าเชิญมาหลายรอบแล้วเชิญมาหลายรอบแล้วจนในที่สุดก็ได้เวลาสักทีแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เฮ้ยเอาละเพราะว่าพวกเราจริงๆเราคุยกันว่าเราอยากทำreact official trailer ของทนายปีศาจที่ฉายทาง Netflix เนอะแล้วปรากฏว่าอ้าวเธอเชื่อไหมความลับสุดยอดมากนะพวกเราที่สนิทกันขนาดนี้ยังไม่มีใครรู้เลยนะว่าคุณครูฝนหรือ AKA เนี่ยไปเล่นเป็นพี่แป้ง ไม่รู้เลยใช่ป่ะ ไม่มีเพราะถ้ารู้ไปไง โอ้ยดิฉันก็โดนค่าปรับสิคะ น่าเห็นไหมแสดงว่าเก็บเนียนมาก เนียนมากแต่ว่าคือถ้ามีคนมาถามก็จะบอกว่าบัตรช่วงนี้ได้มีโอกาสไปเล่นซีรีส์นะแต่ว่าเราจะไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรเงี้ยบอกหนูแบบได้เล่น Netflix ด้วยอ่ะหรือว่าอาจถ้าเยอะสุดว่าถ้าแบบพี่ไก่สงครามสมดวนอ่ะเธอแบบโอกาสดีมากเลยเงี้ยจะเมาส์ประมาณนี้ถ้าเราจะไม่มีการออกภาพเราจะไม่มีการแบบบอกดีเทลรายละเอียดของเรื่องหรือตัวละครเพราะว่ามันเป็นconfidential สุด ใช่กติกาแล้วก็เป็นกฎหมายด้วยเนาะที่มันจะแบบกระทบกระเทือนแบบหลายเลเยอร์มากเพราะฉะนั้นการเป็นนักแสดงอันนี้ถือว่าคุณสำคัญมากคุณอย่าเพิ่งเห่อคุณอย่าเพิ่งรีบเห่อไว้ข้างในก่อนเมื่อถึงเวลาแล้วเราค่อยแบบปั้งออกมาทีเดียวดีกว่านะเซฟทุกฝ่ายนะคะเยี่ยมจริงๆเพราะว่าพอมันออกมาแล้วก็กระแสแรงมากแต่ว่าด้วยกระแสแรงขนาดไหนก็ยังไม่ได้ดูอยู่ดี แต่ว่าเคยไหมมาก เพราะอะไรรู้ไหมอยากเก็บไว้แล้วก็รู้สึกว่ามาดูตอนหลังแล้วมันพอมันมีประเด็นอะไรที่มองแล้วเห็นแล้วแตกต่างจากชาวบ้านเขาก็น่าจะโอเคกว่าไงแต่ว่าเห็นจากชาวบ้านเขาเราก็ไม่ได้พูดไม่ได้อะไรนะจนกระทั่งวันนี้เรามีโอกาสได้มาเนี่ยมีโอกาสแบบได้นัดหนูมาคุยนี่แหละตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นมากขอบคุณมากนี่ใส่เสื้อแบบทีมอีวิลมาเลยนะเป็นเสื้อแบบเสื้อทีมนะคะสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะใส่ครั้งแรกเลยนะคะห่วงมากไม่เคยใส่เลยกลัวมันเปื่อยขอยกตำแหน่งทีม Evil #No.1 ให้อีกช่องข้างฉันจ้ะและด็อกเตอร์ดูสิเอาแล้วมันเริ่มวางแบบใช้การวอลแล้วเปิดการวอลแล้วเปิดวอลกับฉันเหรอฉันเป็นแฟนคลับพี่แป้งนะฉันแฟนคลับพี่แป้งนะฉันก็แฟนคลับพี่แป้งเหมือนกัน แต่ฉันเป็นแฟนตัวจริงพี่นัทนะอุ้ยนัทเหรอนัทน่ารักมากน่ารักฝนเมอร์เพิร์ฟเก่งมาก ฝนรู้จักนักกิจริตใช่ไหมจ้ะเขาชอบไปแถวบ้านบางแคนะไม่หรอกมั้งไม่ได้สนิทขนาดนั้นแต่คงไม่ไปมั้งไม่ไปเนาะไม่ไปเพราะว่าบ้านบางแคคนชราเยอะเขาคงไม่ค่อยชอบดูแลเนาะโอเคอธิษฐานโอเคทุกคนแคร์เหมือนกันนะคะโอเคคราวนี้อย่างนี้ทุกคนอันนี้ก็เหมือนกับเป็นธรรมเนียมช่องด้วยแหละสายฝนว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าพวกเราเนี่ยทำช่องมาถึงวันนี้ได้เพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากทุกคนจ้าขอบคุณเราต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับแล้วว่าไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยการสแกนจ้าหรือจะเป็นการกด Subscribe ไลค์หัวใจแชร์ก็ตามแต่นี่ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็รวมถึงใครมาดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรแบบไหนยังไงแล้วอยากไปพูดไปคุยกันในแพลตฟอร์มต่างๆก็อย่าลืมแฮชแท็กปากกีชาแนลไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษด้วยนะครับฝากด้วยจ้าเป็นไงเป็นการเป็นงานไหมเอ็นดูกี่ปีละถ้าไม่ห่างหายกันไปก็6 ปีตั้งแต่แต่มีเว้นช่วงไป2 ปีถ้าทำต่อเนื่องก็น่าจะแบบว่านะเว้นทำไมอ่ะก็เวลาไม่ตรงกันเป็นไม่ให้ถามแรงมากเป็นคำถามที่ไม่มีคำตอบทุกคนอะไรอย่างนี้เดี๋ยวพี่เอาอย่างนี้พี่ว่าอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดู official trailer กันก่อนแล้วหลังจากนั้นมามอยกันว่าอะไรยังไงดีไหมฟังนะถ้าอยากรอดจากคดีนี้ก็ทำตามที่ฉันบอกผมไม่พร้อมเป็นเครื่องมือทนายแบบคุณลูกผู้พิพากษาฆ่าลูกบิ๊กตำรวจผมไม่ได้ฆ่าใครจะให้ผมพูดเหรอว่าเรื่องเหี้ยที่คุณเคยทำมีอะไรบ้างหรือถ้าคิดว่าจะหาทนายคนอื่นที่ยอมรับทำคดีฆาตกรฆ่าลูกบิ๊กอนันต์ได้ก็ลองดูคดีนี้ฉันไม่รับเป็นเงินแต่เธอต้องมาทำงานกับฉัน
คุณทำคุณกำลังทำให้ศาลสับสนในข้อเท็จจริง ฉันก็ทำตามที่กฎหมายอนุญาตให้ฉันทำ คุณน่ะเหลี่ยมเยอะ แล้วคุณก็ชอบบิดทุกเรื่องให้มันเข้าทางคุณ เราไม่จำเป็นต้องชอบพี่หน้ากันก็ได้ เราแค่มีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็พอ เรื่องนี้มันใหญ่กว่าที่พี่คิด อันนั้นเป็นคนที่เราไม่ควรจะเป็นศัตรูด้วย บัตรแรงงานปลอมค้ามนุษย์ บางคนก็ตายไม่ได้กลับมาหรอก ถ้าคุณไม่บอกเหตุผลจริงๆว่าทำไมคุณเป็นทนายให้ผมจะไว้ใจคุณได้ไง ผมไม่ยอมให้คุณใช้ผมเป็นเครื่องมือหรอก ถ้าเธอบอกว่าฉันใช้เธอเป็นเครื่องมือแล้วเธอต่างจากฉันตรงไหนวะ Tell your boss it's going to be worth it. See you in hell my friend bro แล้วคุณจะได้เห็นว่าผมกับคุณไม่เหมือนกัน เธอคงคิดว่าวิธีที่ฉันทำมันเหี้ยแต่ถ้ากฎหมายใช้ได้กับทุกคนเท่าเทียมกัน มันคงไม่จำเป็นต้องมีคนแบบฉัน เลิศมาก เนาะ ขนลุก อืมแมวอยู่จริง ขนลุกอ่ะ จัน อืม จบแล้วว่า ปับปุบปับแฟบแฟบ อยากรู้ ใช่ ค่ะคนที่ยังไม่ได้ดูพอดูเทรลเลอร์ครั้งแรกแล้วมันเป็นยังไงเนี่ยมาสัมภาษณ์แทนเลย เอ่ดูครั้งแรก ตื่นเต้น ตื่นเต้นที่คือเอาตรงๆคือแบบว่าซีรีส์ของไทยคือเราหนังเราเห็นแบบนี้หนังเราเคยเห็นแบบนี้ แล้วเราเคยเห็นวิธีการตัดเพื่อเล่าเรื่องแบบนี้ในจากเทรลเลอร์ของหนัง อืม แต่ว่าพอมันเป็นซีรีส์ยังไม่เคยเห็นวิธีการเล่าเรื่องแบบนี้ สีแบบนี้ อืม แล้วก็ลายที่มันกระชับขนาดนี้ เพราะว่าแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องแบบสปอยแบบไม่สปอยนะ คือมันมีซีนแบบครามซีน มีแบบมี justice ใช่ไหมมีแบบเผยตัวว่าไอตัวหลักตัวใหญ่คืออะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนเนี้ยคือคนนี้กำลังทำอะไร คุณกำลังทำเบี่ยงเบนประเด็นให้ศาลหรืออะไรเงี้ยแล้วถ้าสมมุติว่าแล้วถ้ากฎหมายมันใช้ได้กับทุกคน แล้วจะมีทนายอย่างฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ย มันเห็นนะว่าตัวละครตัวเนี้ยมันบิดเบี้ยวยังไง แล้วด้วยมันคือการนำเสนอความบิดเบี้ยวของกระบวนการยุติธรรมที่ทุกคนเคยเผชิญ แล้วมันก็เลยน่าติดตาม มันตื่นเต้นตรงนี้ มันตื่นเต้นตรงที่แบบว่ากล้าที่จะบอกว่าความอายุติธรรม มันครอบงำพวกเราอยู่ในทุกที่ แต่บนความอายุติธรรมเองจริง ๆ มันก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความยุติธรรมเช่นกัน แต่อยู่ที่ว่าคุณมีน้ำหนักในสังคมมากน้อยแค่ไหน มันจะทำให้ตาช่างของเขาเอียงขนาดไหน มันอยู่ที่ตัวตนของคุณ นี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมความอายุติธรรมสำหรับตัวทนายปีศาจอย่างหญิงละขาที่รับเล่นชื่อทนายอะไรจิตตรีถึงอยากให้น้ำหนักของเขามันดึงลงมาแล้วมันเท่ากันแล้วกลายมาเป็นความอายุติธรรมที่เขามีนี่แหละ มันทำให้มันยุติธรรมในสังคมอะไรอย่างเงี้ย คือในเทรลเลอร์ที่มันส่วนตัวพี่นะที่ดูแล้วพี่รู้สึกแบบเจ๋งแล้วประกอบกับการแสดงที่เจอแบบโอ้โหอันนี้บอกตามตรงคุณภาพ Netflix เนี่ยพี่ไว้ใจได้2 เรื่อง 1 คือบท 2 คือการแสดง อันนี้ถ้าเป็นคุณภาพ Netflix นะเพราะว่าพี่เชื่อว่า Netflix จะให้เป็นแบบออริจินอลได้บทต้องดี อันนี้ก่อน 1 2 แคสที่เอามาเล่นต้องมีความสามารถเขาไม่ได้เอาคนดังเขาเอาคนที่มีความสามารถมาเล่นในความเป็น Netflix นะพี่ก็รู้สึกว่าพอดูแบบนี้ปุ๊บแล้วขึ้นข้างหลังว่าเป็น Netflix เราไว้ใจเรื่องนี้ได้เลยเพราะฉะนั้นอยากดูไหมอยากดูเอฟเฟกต์ขนาดไหนหมายความว่าแบบอยากดูขนาดแบบเพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้เคยคิดว่าอยากดูอันนี้ต้องบอกตามตรงแต่พอมาดู Official Trailer ทุกหัวเข้าบ้าน ใช่น้อง สุดๆเลย ไปแสดงก็ยังไม่อยากดูเลยเหรอ
อะไรนะ น้องไปแสดงก็ยังไม่อยากดูเลยเหรอ เอาบอกตามตรงนะ คือคิดว่าจะดูแต่คงเก็บไว้ไปดูแบบ โอเค เดี๋ยวมีเวลาว่างๆเรารวดเดียวได้เลย อะไรอย่างนี้ อยากดูแบบนั้น อยากดูแบบพรุ่งนี้ว่างแล้วแสดงว่าคืนเนี้ยสามารถดูได้ยาวอะไรอย่างเงี้ย8 ตอน 9 ตอนอะไรเงี้ยดูได้อย่างเงี้ย แนะนำแบบนั้นอยากให้ดูยาว เออ อยากให้ดูยาวแต่เจมไม่ได้ดูยาวเนาะเจมดูแล้วพักใช่ป่ะเหนื่อยใช่ไหม ใช่เพราะว่ามันหนัก อืม อืม มันทำงานกับใจ ใช่ดูแล้วมันหนัก จะว่าไปเทรลเลอร์นี้เป็นเทรลเลอร์แรกที่ป๊อบดูหลังจากที่ดูซีรีส์จบแล้ว คือไม่ได้ดูซีรีส์ไม่ใช่ไม่ได้ดูเทรลเลอร์ ไม่ ดู ดู ซี เทรลเลอ รี ร์ ส์ เหมือนกันไม่ดูเทรลเลอร์เหมือน เพ กัน ราะว่า มาดูกับผมเนี่ย ในกลุ่มตึงใช่เพื่อนป๊อบไหม คือหลายกลุ่มมากส่งมาใช่เพื่อนป๊อบไหมใช่ฝนหรือเปล่า เอ้าแน่ confidential จริงๆ ไม่รู้ ก็เลยตัดสินใจดูเพราะว่าเพื่อนเล่นจริงๆไม่ได้คาดหวังว่าซีรีส์จะดีหรือไม่ดี แต่อยากดูเพื่อนก่อน แล้วก็คาดว่านางคงจะออกตอนแรกๆบอกบอกแม่บอกหลานนี่จำได้ไหมเพราะว่า หลานรู้จักฝนไงบอกเนี่ยจำครูฝนได้เปล่าอย่างเงี้ยแบบเนี่ยครูฝนเล่น แล้วเขาจะออกเมื่อไหร่ก็มานั่งดูด้วย แต่ว่ามันโหดเนี่ยก็ต้องแบบว่าเขาดูบ้างไม่ดูบ้างอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ได้อีกแบบหนึ่งนะพอเราดูเรื่องทั้งหมดปุ๊บแล้วพอเรามาดูเทรลเลอร์อะเราก็เห็นว่าแบบเว้ยมันเป็นเทรลเลอร์ที่ทำงานแบบ อย่างที่พี่ปอนบอก มันมาครบเลย ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร อืม แต่วิธีการตัดต่อและนำเสนอของเทรลเลอร์นั่นแหละที่มันดึงความสนใจ เพราะว่าเขาตัดต่อให้มันมีความเปิด อยากเห็นเขาไม่ได้แบบทุกอย่างมันรวบหมดนะแต่พอเหมือนจะรวบเปิดอีกแล้วเหมือนจะรวบเปิดอีกหน่อยอีกแล้วเงี้ยมันเป็นความแบบกระเฮี้ยนกระหือรือที่ทำให้คนดูอยากดูต่อ ใช่ แล้วก็ต้องชมเขาเรื่องการตัดต่อทีมตัดต่อทีมนี้ดี ใช่ในซีรีส์ เขาจะใช้3 คน ถ้าฝนจำไม่ผิดคือฝนรู้จากการไปอ่านนะคือเหมือนเขาจะมีทีมเมนอยู่แต่ว่าเขาก็จะมีการสลับกันเช่นตัวคนนี้3 เอพิโซดคนนี้2 เอพิโซดหรืออะไรเงี้ยเขามีเป็นทีมเขาอยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าคงต้องใช้ความละเอียดสูงมากจึงต้องแบ่งกันทำช่วยกันทำแต่อยู่ในโทนเดียวกันในโทนเดียวกัน อันนี้มาความละเอียดขั้นแบบเสี้ยววินาทีอ่ะ จริง มันดูมันละเอียด มาก ละเอียดเป็นหนังอ่ะ คือแค่ซีนที่ออกมาปุ๊บมันมีความซีเนมาติกมากกว่าการมาเป็นแบบทีวีโชว์หรือว่าเป็นซีรีส์อ่ะ คือมันใส่หมดในทุกองค์ประกอบเลยการวางกล้อง การที่แบบว่าภาพแรกซีนแรกที่เปิดมาด้วยแบบรองเท้าส้นสูงแบบเดวิล เวอร์สปาด้ามากนะแต่นึกออกไหมแต่ว่ามันเดินบนพื้นดำอ่ะ แล้วมันมีอีกมาซ้อนอีกมันมาเป็นแบบว่าเป็นรีมายแบบเดินบนพื้นเลือดเป็นส้นสูงที่แบบว่ามาเหยียบบนพื้นเลือดอะไรเงี้ยพื้นเลือดที่นองเลยมันรู้สึกแบบเลือดมันไม่มีคุณค่าเลยวะมันเดินผ่านได้แบบนี้เลยวะนึกออกป่าวะแล้วเลือดมันแทนอะไรอ่ะคือชีวิตมนุษย์ป่ะความเป็นมนุษย์ป่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยกลายมาแบบว่าเฮ้ยแบบสรุปว่าจริงๆแล้วว่าบัลลังก์แห่งคำพิพากษามันไม่เคยตัดสินใครได้แล้วมีน้ำหนักมากพอเท่ากับคนดูพิพากษาตัวละครเองป่ะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้สึกแบบโอ้โหแม่งแบบมันทำงานมากนะมันทำงานมากการเหยียบบนเลือดแล้วใครที่เหยียบทนายทนายแล้วแล้วทนายเป็นผู้ใช้กฎหมายอย่างเงี้ยน่ะเป็นผู้แก้ต่างทนายเนี่ยด้วยอาชีพเนี่ยทำได้2 อย่างนะว่าจะอยู่ฝ่ายไหนอยู่ฝ่ายโจทย์หรือฝ่ายจำเลยทนายสามารถพลิกลิ้นได้หมดเลยนะจริงๆแล้วทนายไม่ได้เป็นกลางอะทนายนี่ดูที่ว่าเราว่าความแบบใครถูกไหมอาชีพพวกนี้ทนายคือคนที่เข้าข้างใครฝั่งใดฝั่งหนึ่งอะถูกต้องทำผิดให้น้อยให้ดูผิดน้อยลงก็ได้หรือทำผิดให้มันดูใหญ่กว่าเดิมก็ได้นี่คืออาชีพของเขามาได้ใช่รู้แต่ว่าทนายจะเป็นยังไงส่วนตัวไม่ได้ดูเหมือนกันแต่ป๊อปไม่ได้ดูเทรลเลอร์ดูแล้วบอกจริงว่าขนลุกมากอะไรเงี้ยซาวเซอร์ต่างๆนานาดูมีความอลังการมีความแกรนด์มากเลยที่ตอนพูดเลยว่ามันมีความเป็นซีนิมาติกอะเหมือนกับว่าเป็นโซโล่ของหนังมากกว่าซีรีส์ในคลิปต้นสุดท้ายที่เป็นซีรีส์ไทยเนี่ยที่ดูก็คือสาธุแล้วก็เป็นสาธุ1นะสาธุ2ไม่ดูเลยไม่ได้มีเวลาดูไม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สนใจดูเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนป๊อปเพราะว่าเพื่อนเล่นเห็นทุกคนแบบพูดถึงเพื่อนเราต้องดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามาอีนี้ก็บอกว่า
ส่งคลิปให้แม่ดูปกติเนี่ยแม่ต้องดูทุกคนต้องดูว่าเนี่ยเพื่อนเราเล่นนะอะไรอย่างเงี้ยทั้งเพื่อนที่นู่นแล้วก็ที่เพื่อนที่ฝรั่งเศสที่มาไปอย่างเงี้ยโฆษณาไอ้เพื่อนก็แต่ละคนฟีดแบ็กของคนที่ไปดูมาบอกว่าไม่ใช่ดูก็เพราะว่าเพราะว่าฝนเล่นแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องเป็นเนื้อหาที่แบบตีแผ่เรื่องที่มันแตกต่างกันกับเรื่องที่ผ่านมาของไทยนะโอเคแน่นอนสิ่งที่ตะวันตกหรือว่าต่างประเทศชอบดูอะไรที่มันเป็นเอกโซติกอะไรที่มันแปลกอะไรที่มันว่าผุดคุยออกมาที่มันไม่ใช่เรื่องแบบว่าแค่ที่มีทุกอย่างนะความเป็นเอกโซติกตัวนี้มันทำคนอยากจะรู้ว่าไอ้มิติความมืดความดำของวงการศิลปะหรือว่าวงการที่เป็นแบบ justice เนี่ยในแต่ละประเทศมันก็มีแต่ว่าความแตกต่างของไทยเป็นตรงไหนนี่ทำให้เรื่องนี้มันก็คิดว่าถึงแม้ว่าประเทศอื่นๆเองมันก็มีซีรีส์แนวคอร์ดดราม่าอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าของไทยเองมันก็มีเอกลักษณ์บางอย่างที่แบบว่าดูตรงนี้ปุ๊บเทรลเลอร์ปุ๊บเนี่ยมันไม่เหมือนกับดูคอร์ดดราม่าเกาหลีนะยังไม่ใช่ของอเมริกันนะไอ้นี่มันมีเป็นช่องที่เราช่องเดียวกันก็ตามแต่มีความถ่ายทอดที่ได้กลิ่นของความเป็นไทยออกมาสิ่งที่ชอบใช่รู้สึกว่ามันมีความเอเชียชัดเอเชียแบบไทยอ่ะในใช่เรื่องคาแรคเต ก็ อ มี ร์ชั เพื่ ด อนทักถามกันบอกว่าโซนมันเป็นแบบมาจากเกาหลีหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าคือมันอาจจะเป็นวิธีในการตัดต่อใช่ไหมหรือว่ามูดแอนโทนที่มันเกิดขึ้นแต่ด้วยเรื่องมันคือออริจินอลเราแล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดในบ้านเราจริงๆแต่บางคนดูเทรลเลอร์หรืออะไรก็อาจจะคิดว่าแบบไปรีเมคหรืออะไรยังไงอย่างเงี้ยอันนี้บอกรีเมคเด้อนะแต่ว่าด้วยความที่ขั้นตอนกระบวนการในการตัดต่อมันมีความปุบปับน่าสนใจซึ่งบ้านเราบางครั้งมันอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่อย่างนั้น ด้วย ว่ายังไง โปรดักชันด้วยความที่ดูแล้วอะเนาะคือ เราจะเห็นสมัยเนี้ยซีรีส์ที่มาแบบ16 ตอนกับซีรีส์ที่มา8 ตอนแล้วซีรีส์ที่มา8 ตอนนะคุณภาพมันจะใกล้เคียงหนังมากๆเนื่องจากว่าด้วยบัดเจ็ตเท่ากันเนาะหดลงมาจำนวนตอนครึ่งหนึ่งฉะนั้นใน1 ตอนเนี่ยมันมีเวลาทำงานมากขึ้นมีเงินให้การทำมันมากขึ้นฉะนั้นความอิ่มของโปรดักชันจะบทจะการแสดงจะตัดต่อแน่นอนอยู่แล้วมัน3 เหรียญด้านเท่าเนาะทุกด้านมันก็จะเสมอขึ้นมาซึ่งที่ตอนดูก็ยังคิดแบบโอ้โหหนังเลือกโทนนี้เว้ยมันเป็นโทนที่เราไม่เห็นในหนังเกาหลีนะคือหนังเกาหลีเวลาทำหมดก็จะไม่สีนี้ใช่มันเป็นบริบทของอารมณ์ประเทศร้อนน่ะที่เราได้เห็นผ่านมันต้องโลเคชั่นอย่างบ้านเรามันจะได้ฟิลเนี้ยไม่ใช่ร้อนธรรมดานะเพราะเป็นtropical มีความชื้นด้วยเพราะว่าส่วนตัวพี่ว่าสีมันใกล้เคียงกับพวกเม็กซิกันพวกหนังเจ้าพ่อเม็กซิกันใช่มีความชื้นมีความร้อนชื้นแล้วมันร้อนเห็นแล้วมันร้อนแล้วมันอยู่ในโทนที่แบบไม่สามารถแบบใส่เสื้อกันหนาวเดินได้ไม่สเวตเตอร์ก็ไม่ไหวแขนยาวยังคิดแล้วคิดอีกอะไรเงี้ยมันก็ร้อนมากจริงๆค่ะจริงไม่ได้ออกหลายคิวค่ะแต่คิวที่ทรมานมากคือคิวบนเรือร้อนแบบร้อนจะเป็นลมแล้วก็ไหนเธอพูดถึงเรื่องแบบว่าบรรยากาศตอนถ่ายทำแล้วคือเรื่องของเรื่องพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วปุ๊บเนี่ยเอาคำถามนี้ไปเลยแนะนำตัวหน่อยว่าหนูเป็นใครแล้วไปเล่นเป็นใครแล้วในตัวที่เล่นเนี่ยมีคาแรคเตอร์อย่างไรและการเตรียมตัวที่แบบว่าไปแคสของหนูเนี่ยให้จากแบบสายซ้อยสายฝนครูฝนของพี่เนี่ยไปเป็นพี่แป้งปรวีเนี่ยมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไรยังไงบ้างยาวๆมาเลย official เลยนะคะก็ official เลยค่ะฟังนะคะก็ฝนนะคะสุธิดาเนาะถามว่าแบ็กกราวด์ทำอะไรอย่างมากแต่ทุกอย่างส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับ entertaining industry หมดเลยก็คืออุตสาหกรรมเกี่ยวกับบันเทิงนี่แหละซึ่งมันก็เริ่มมาจากวิทยุเนาะอีเวนต์โทรทัศน์เราทำกันมาหมดแล้วจริงๆเนี่ยที่เห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยก็คืออยู่บริษัทร่วมกันมาหลายที่แล้วนะคะซึ่งงานสุดท้ายที่เรียกว่าคนจะจำได้ละกันนะก็คือ casting director นะคะฝนทำอยู่ที่ฟิโนมิน่าเป็นฟรีแลนซ์ก่อนคือฝนได้เริ่มทำเนื่องจากว่าฝนเป็นนักแสดงเมื่อก่อนเขาจะเรียกกันว่านักแสดงทีมชาตินะคะ10 กว่าปีมาแล้วน่าจะ15 ปีฝนว่าไม่ต่ำกว่านั้นนะคะอดีตพี่ต่อก็เคยปลื้มดิฉันมาก่อนนะคะสมัยที่ดิฉันอายุเด็กๆนะคะจบใหม่ๆเนาะแล้วก็ไปแคสงานจนเขาเห็นเราไปแคสงานบ่อยๆเราจะได้งานโฆษณาบ่อยมากนะคะปีหนึ่งฝนน่าจะได้ไม่ต่ำกว่า 5-6 งานแต่ก่อนนะ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็พี่ต่อด้วยแล้วก็คนนู้นคนนี้ด้วยแต่พี่ต่อก็จะเหมือนกับเขาก็จะมีทีมชาติของเขาอยู่ที่เขาเหมือนจะมีความมั่นใจแล้วก็จะเรียกไปใช้แต่หลังๆเขาก็จะแบบห่างหายฉันไปแล้วค่ะเขาก็ไม่เอาดิฉันแล้วนะคะพอหลังจากที่เราเป็น casting director ได้สัก2 ปีครึ่ง3 ปีเนี่ยฝนก็รู้สึกว่าจิตวิญญาณข้างในมันทำงานนะคะคือฝนชอบความทำอะไรที่มันมีความละเมียดและใช้ระยะเวลานานนิดหนึ่งเราไม่ใช่ไม่ชอบในฐานะ casting director นะแต่เราเรียนรู้ธรรมชาติแล้วว่าตอนที่เราทำเราละเอียดเกินไปเราใช้เวลาต่อ1 หน่วยเกินไปเราทำงานเหมือน acting coach ในการที่จะเอาแคสแต่ละคนทำให้เราใช้พลังงานเยอะเราก็เริ่มป่วยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากเป็นนักแสดงฝนก็เลยก็เลยแบบขออนุญาตเขาออกแล้วฝนก็เก็บตังค์ยืมนู่นยืมนี่บ้างนะคะแล้วก็บินไปเรียนที่ออสเตรเลียนะคะฝนก็คือจบcertificate นะคะจบประกาศนียบัตรน่าจะปีครึ่ง2 ปีนะคะในการเรียน acting นะคะสำหรับจอแล้วก็ acting สำหรับละครเวทีนะคะเป็นเวลา2 ปีซึ่งสถาบันก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วว่ามันนานมากแล้วนะคะจนฝนยังจะลืมเลยนะคะนั่นแหละทำให้ฝนได้เรียนรู้ความเป็นการทำงานทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเพราะว่าการใช้ชีวิตที่นู่น4 ปีครึ่งเกือบ5 ปีเนี่ยฝนพอหมดใบนึงที่ฝนเรียนฝนก็จะไปขอเขาทำงานหลังบ้านก็คือละครเวทีฝนเป็นเทคนิคเชียนอยู่ในโรงละครของที่นู่นนะคะแล้วก็แลกกับการเรียนคอร์สการแสดงเพราะเราไม่มีตังค์เรียนเราก็ใช้วิธีเนี้ยต่ออายุมาช่วง2 ปีหลังๆฝนจึงแบบทำงานกับฝรั่งเยอะในช่วงนั้นโดยเป็นหลังบ้านแล้วก็เรียนคอร์ส acting ไปด้วยเป็นการเก็บเกี่ยววิชาพอกลับมาปุ๊บสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ connection ฝนหายหมดเลยนะคะฝนกลับมาเพราะฝนไป4 ปีครึ่งเพราะนั้นเหมือนกับฝนก็มาเริ่มใหม่ฝนก็ไปทำอย่างอื่นนู่นนี่ขายขนมนู่นนี่นั่นฝนไปแต่มันเหมือนชีวิตเรามันต้องเดินอะไรที่บางครั้งเนาะคุณจะเรียกว่าพรหมลิขิตหรืออะไรก็ได้หรือสิ่งที่มันติดตัวคุณมาก็ได้ไม่ว่าคุณจะหนีไปทางไหนบางครั้งมันจะมีจังหวะให้คุณวนมาที่เดิมแต่ก็ต้องอยู่ที่ตัวคุณต้องมานั่งทบทวนด้วยเนาะฝนจึงเห็นแล้วว่าคอนเนคชั่นฝนหายแล้วฝนยังอยากทำงานสายนี้อยู่ฝนก็เลยไปเรียนโทต่อนะคะโทศิลปะการแสดงการละครนะคะที่จุฬาฝนจบโทที่จุฬาเมื่อช่วงโควิดพอดีเลยค่ะดิฉันก็จบเมื่อปีอะไรนะ2,000เท่าไหร่ไม่รู้ว่า2018 แต่จบ20แล้วการที่ฝนจบครั้งนั้นแหละค่ะมันเลยทำให้ฝนได้เดินบนเส้นทางที่เป็นครูเรียกว่าแบบจะว่ามั่นคงก็ไม่ใช่แต่ก็ยังอยู่บนเส้นทางนี้มาตลอดมาฝนเป็นฟรีแลนซ์เนาะฝนเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ที่นิเทศม.กรุงเทพนะคะสอนการแสดงตั้งแต่นั้นมาเนี่ย5 ปีน่าจะ5 ปีแล้วฝนก็ยังอยู่กับเขาคือเขายังติดต่อเราอยู่ทุกปีก็เลยยังไม่หายไปนะคะสอนถ้าปีไหนเขาหายเราก็ต้องทำใจเนาะสอนทั้งไทยแล้วก็บางปีฝนก็จะได้สอนinternational ด้วยนะคะก็คือสอน broadcast performance นะคะเกี่ยวกับการแสดงพื้นฐานที่เด็กๆจะได้นำไปใช้ในวงการของ broadcast ด้วยนะคะส่วนการแสดงก็เงียบๆนะคะไปมาเรื่อยๆแต่ก็เรียกว่ามีทุกปีก็จะมีแต่แบบ casting เก่าๆเรียกไปแคสส่วนใหญ่เนาะแล้วก็เราก็ส่งเซลฟ์เทปไป casting ใหม่ๆก็จะไม่รู้จักเราเพราะเราก็ไม่ได้ทำการตลาดเราก็แบบ introvert ใส่ทุกคนอะไรเงี้ยคือเราเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะงานมาเราก็ทำแล้วก็มาเรื่อยๆเพราะนั้นการแสดงมีทุกปีนะคะแต่ว่าก็จะเป็นตัวเล็กๆน้อยๆอยู่นู่นนี่เข็มจีราต้องรอดเนี้ยฝนก็ไปลาคีนะคะบทของน้ำปั่นฝนก็ไปก็คือได้รับความไว้วางใจจากคุณหญิงแล้วก็พี่ปอนนะคะให้ไปแบบเล่นด้วยจ้าเล่นเป็นแฟนอโปด้วยเรื่องหนึ่งหนังเป็นเมียค่ะเล่นเป็นเมียโปเป็นไม่กี่คนที่ได้กอดอโปนะคะนอกจากว่าอิงฟ้าแล้วก็มีดิฉันเนี่ยแหละค่ะที่จะได้กอดอโปนะคะแล้วก็เจดเนาะแล้วก็นั่นแหละก็เหมือนกับขึ้นลงในวงการเนี้ยจนมาเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเรียกว่าเป็นปีที่อยู่ดีๆงานมันก็เข้ามาที่เห็นงานปีนี้คืองานของปีที่แล้วหมดที่เราไปถ่ายไม่ว่าจะเป็นลาคีเข็มจีราต้องรอดแล้วก็ทนายปีศาจถ่ายช่วงเดียวกันเป็นปีที่ฝนฮอตในการไปออกกองมากแต่หลังบ้านก็จะมีใครรู้เนาะเราก็ทำงานเพราะอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันต้องเป็นความลับเราก็อาจจะถ่ายได้ตอนเราทำผมหางผมนิดๆหน่อยๆตรงเก้าอี้อะไรนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความภูมิใจของเราไปแต่เราห้ามแบบบอกอะไรเขาไปตอนไปแคสเนี่ยเป็นแคสติ้งที่ไม่เคยทำงานกับฝนมาก่อนน้องแอร์เราไม่เคยได้งานของเขาเลยเขาก็ทักมา
แต่รู้จักกันนะเคยไปแคสแล้วก็ตกรอบตลอดเขาทักมาแค่ว่าพี่ฝนมีหนังมีซีรีส์ของ Netflix มาแคสหน่อยค่ะตอนมาพี่ฝนไม่ต้องแต่งหน้ามานะอยากได้เรียวๆเขาก็พูดแค่นี้ฝนแล้วเขาก็ส่งบทมาให้จะมีบทหนึ่งหน้าซึ่งเป็นบทในซีนที่ชงเชงกันกับนักการเมืองนะคะเราก็เตรียมตัวกันบ้านเราก็รู้แค่นั้นเพราะเราเห็นเขาไม่ได้บอกอะไรมากเขาไม่ได้บอกคาแรคเตอร์อะไรเขามีแผ่นอันนี้มาให้เราก็ตีความจากในนี้แหละว่าแน่ๆอีนี่บูอีนี่มันต้องบูมันต้องไปชนอะไรกับในซีนในบทนั้นมันเหมือนกับเราไปชนกับตัวพวกสสพวกนักการเมืองพวกแบบเลขาธิการอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ประมงเราก็คิดว่าเขาก็คงเป็นสายบูหรือออกแนว NGO นิดๆแหละแล้วก็คิดว่าเราก็ทำกันบ้านไปทีนี้เนี่ยส่วนใหญ่คนจะติดภาพลักษณ์ผลจากการแบบเจ๊เนาะอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นความแบบรู้สึกเราอยากทำอะไรที่มันโคตรเลียวนึกออกปะเราไม่อยากได้แบบไม่ใช่ว่าบทเจ๊ไม่ดีหรือบทอะไรนี้ไม่ดีคือมันเป็นคาแรคเตอร์ที่คนจำเราได้เนาะแต่เรารู้สึกว่าเราอยากเล่นอะไรที่มันเลเยอร์ลึกซึ้งหรือแบบเลียวกว่านั้นอะไรเงี้ยพอเราไปแคสเราก็เห็นแล้วว่าสไตล์ของที่แคสติ้งต้องการเขาต้องการความแบบธรรมดามากแค่นั้นเราก็อิ่มแล้วขนาดจะไม่ได้งานเรารู้แล้วว่าโอ้โหตัวนี้มันโคตรน่าเล่นเลยคือเขาก็แบบเหมือนให้คุยกับนักการเมืองโต๊ะเล็กๆนั่นแหละมันไม่ได้ใหญ่อะไรหรอกเราก็คุยกับอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ถ่ายไป2 เทคก็เสร็จกลับบ้านแค่นั้นแคสติ้งเบามากคือถ่ายเบามากเอาอันนี้พี่ฝนอีกเลเยอร์หนึ่งอีกอันนึงก็ลดลงหน่อยนึงเท่านั้นใหญ่นิดนึงลดลงนิดนึงจบกลับบ้านก็ไม่ได้มีอะไรก็คิดว่าก็คงไม่ได้ ก็มันไม่ได้มีอะไรเพราะว่าเราเคยไปแคสมันดูแบบน้อยไปอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าเขาสนใจเขาน่าจะแบบเอาอีกหรือว่าคือเรารู้แบบว่าแคสติ้งแต่ละคนก็จะมีสไตล์แล้วคิดว่าเขาพอใจแหละเรารู้ว่าเขาพอใจไม่ได้หมายความว่าเขาแคสน้อยแล้วเขาไม่พอใจนะแต่เราแค่คิดว่าคู่แข่งเรามันต้องเยอะนึกออกไหมคู่แข่งเรามันต้องเยอะเราจึงแบบแค่ทำหน้าที่ของเราแล้วดีใจที่วันนั้นไปแค่เราไม่ขี้เกียจออกจากบ้านเราได้ไปแคสเราก็แฮปปี้แล้วเราคิดแค่นั้นแต่ก็จำไม่ได้ว่าหลังจากนั้นอีกเท่าไหร่ที่เขาทักมาจำไม่ได้เลยแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาไปได้รูปเราจากแคสติ้งเองหรือว่าผู้กำกับไปได้อะไรมาก็ยังไม่เคยถามเขาจนตอนนี้แต่คิดว่าน้องแอร์แคสติ้งน่าจะเป็นคนขายไปน้องแอร์น่าจะขายไปก็ได้แล้วก็แบบส่งคิวมาแล้วก็แบบ7-8 คิวเลยเหรอปกติก็คือ2 คิวก็เต็มอิ่มแล้วเธอน้องอะไรเงี้ย2-3 คิวน้องนี่ไม่ธรรมดาอะไรเงี้ยก็แบบตัวต่อเนื่องใช่แล้วนี้แต่ว่าฝนนึกก่อนนะว่าเขาส่งบทให้ฝนครบไหมนะเรื่องนี้ครบเขาส่งบทให้ฝนครบเพราะบางเรื่องเวลาที่เราเล่นเป็นตัวเล็กๆสมทบอะไรเงี้ยเขาจะให้เราแค่บางโซนบางช่วงแต่เนี้ยเขาให้เราครบเราจึงมีเวลาในการสนุกกับการทำงานกับคาแรคเตอร์ของตัวละครแล้วก็เรียนรู้ตัวละครตัวอื่นในนั้นไปด้วยนี่แหละคือที่มาว่าเราจะทำการบ้านกับมันยังไงวิธีให้ผลเล่าต่อเลยใช่ป่ะแล้วต่อเลยพอได้ผลมาแล้วเนี่ยเตรียมตัวยังไงอย่าลืมว่าเล่นเป็นใครด้วยนะได้รับบทเป็นใครแล้วตัวละครเป็นยังไงเรื่องนี้ฝนบทที่เขาให้ฝนเล่นก็คือฝนไปแคสบทเดียวเลยเนาะก็คือแป้งปวรีนะคะแป้งปวรีเป็นเลขาธิการอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้วแรงงานอะไรชื่ออะไรที่เกี่ยวกับทางการฉันจำไม่ได้รู้แต่ว่าเป็นสายไฟแล้วก็เป็นสายที่คอยดูแลแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วเหมือนเขาไม่มีปากมีเสียงไม่มีติดพี่แป้งและทีมจึงเป็นเหมือนกับคนที่เข้ามาคอยปกป้องโปรเทคและเป็นปากเป็นเสียงแทนคนต่างด้าวเหล่านี้ซึ่งในเรื่องเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวเมียนมานะอาจจะมีอันอื่นด้วยแต่ว่าประเด็นที่เขายกมาก็จะเป็นตัวสมทบใหญ่อื่นๆก็จะเป็นชาวเมียนมาเนี่ยฝนก็จะทำงานตรงเนี้ยทีนี้การทำงานก็คือฝนเนี่ยเป็นสายวาดรูปถักโครเชต์ดูดวงเธอใช่อันนี้คือสายฝนนี่คือสายฝนซึ่งคนอื่นก็พอเห็นลุคฝนในซีรีส์จะคิดว่าฝนเป็นแบบนั้นจริงๆแต่จริงๆฝนเป็นสายที่แบบพอเห็นเขามีการเรียกร้องอะไรเงี้ยฝนก็เชียร์นะแต่เชียร์หลังบ้านนึกออกป่ะเราไม่ใช่สายอยู่ข้างหน้าไม่ใช่แอคทิวิสต์เราไม่ใช่แอคทิวิสต์เราเป็นสายซัพพอร์ตแต่พออย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นโจทย์ที่ยากกับเรามากแต่ข้อดีคือเราเสียงดังที่มันอาจจะได้ด้วยคาแรคเตอร์คือโท
ชว์หน้าหรืออะไรเงี้ยแต่นิสัยจิตวิญญาณเราไม่ใช่คนแบบนั้นเลยเราเป็นคนไม่ได้สู้คนขนาดนั้นก็ต้องทำกันบ้านเนาะก็อ่านว่า NGO หรือการเกี่ยวกับวงการการประมงวงการแรงงานบ้านเราเนี่ยเขามีอะไรบ้างเขามีปัญหาอะไรกฎหมายมันเป็นยังไงแล้วก็ NGO สายผู้หญิงต่างๆในเมืองไทยเนี่ยเท่าที่เราหาได้มีใครบ้างแล้วเราก็มานั่งไล่เรียงเทียบทั้งแบบคาแรคเตอร์ที่พุชให้เขาไปแบบนั้นบุคลิกเขามันจะเป็นแนวไหนหรือว่าอะไรที่แบบโกในการขับเคลื่อนของเขาในแต่ละช่วงของชีวิตเขาทำไปทำไมเนี่ยคือเราก็ทำกันบ้านในฐานะที่เราเป็นครูการแสดงด้วยเนาะเพราะนั้นเราก็จะมีแบบมีระเบียบของเรานิดนึงระเบียบแบบกันบ้านเยอะมาก สนุกคือเราทำด้วยความสนุกจริงๆอะไรเงี้ยอย่างตอนนั้นที่ฝนเคยเล่นห้าแม่บ้านถล่มมาเฟียเนาะฝนเล่นเป็นแม่บ้านเนี้ยซึ่งออกทางซูไอเดียฝนทำแบบแบ็กกราวด์หรือแบบซีนอะไรต่างๆเนี้ยจากเล่มอ่ะคือหนาอย่างนี้เลยอ่ะทั้งที่มันก็แบบถามว่าจำเป็นไหมมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่เราสนุกหรือบางทีเราก็ไม่ได้ใช้ทุกอย่างหรอกแต่เราก็เอาอันนู้นอันนี้มาแปะแบ็กกราวด์บ้านเขาเป็นยังไงผัวนู่นนี่ซึ่งในเรื่องมันไม่มีเนี้ยเราหาของเราเองอารมณ์นั้นน่ะเหมือนเรื่องนี้ก็เหมือนกันฝนก็จะแบบเขาจะอยู่แบบไหนเนาะเราจินตนาการอ่ะเราใช้จินตนาการของเราเขาจะอยู่แบบไหนมีผัวปะวะหรือว่ามีแล้วผัวทิ้งวะอะไรอย่างเงี้ยบ้านเขาจะอยู่ยังไงเขาแต่งตัวแบบไหนหรือแม้กระทั่งท่าเดินเนี้ยฝนก็ดีไซน์นะดีไซน์ให้เขาเดินอ้าหน่อยให้แบบเขาเดินให้มีแบบคือฝนคิดถึงเรฟเฟอเรนซ์คนหนึ่งคือพี่จุ๋มสุมนทาถ้าคนรู้จักในวงการละครเวทีเนี่ยพี่จุ๋มจะมีท่าเดินที่เป็นเอกลักษณ์แล้วฝนชอบมองขอโทษนะพี่จุ๋มนะฝนก็แอบแล้วฝนก็ชอบกับพิธีในการมันดูกราวดีมันดูกราวดิ้งดีเพราะนั้นตัวละครตัวนี้มันต้องเดินอะไรที่มันมีความแบบมั่นคงฝนไม่ได้เดินแบบแค่แบบเดินมีความขยายพื้นที่ใช่แล้วก็พื้นที่นี้มีความแบบทุกก้าวที่เขาก้าวมันไม่หล่อแหลกแล้วก็เขามีความอกผายไหล่ผึ่งเพราะเขาต้องชนนั้นไหล่ฝนก็จะไม่ได้ให้มันงุ้มฝนก็จะแบบเหมือนกับซ้อมแต่ขณะเดียวกันเราก็ต้องเป็นการซ้อมที่เราต้องทำงานกับนักวิชาการไม่ได้ใส่แบบแรงงานอย่างเพราะฉะนั้นการชนของเรามันก็ต้องมีแบบเก็บไม่ได้แบบกูจะลุยเป็นนักเลงอย่างเดียวก็ไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างแบบซีนแรกที่ไปถ่ายที่บอกว่าในห้องประชุมนั้นน่ะเราก็ไปก่อนเราก็เตรียมทำงานอะไรของเราไปก่อนเลยเงี้ยฉากที่เดินฉากแรกที่ฝนเคยเขียนไว้ว่าฝนก็ทำกันบ้านไปฝนเน้นความนู่นนี่นั่นอะไรไปเงี้ยพี่ไก่บอกไม่เอาเลยพี่ฝนไม่เอาพูดไปเรื่อยๆเลยไม่ต้องเน้นอะไรสิ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็รู้แล้วเหมือนที่เขียนถามมาว่าเตรียมการยังไงทำกันบ้านไงเราทำกันบ้านของเราไปจริงนะเธอแต่เราอย่าไปฟิกนะเพราะเวลาคุณไปออกกองเขาพร้อมเปลี่ยนของคุณตลอดอย่างที่ฝนจะบอกนักเรียนฝนตลอดคือในระหว่างที่คุณไม่ได้อยู่หน้าเซตหน้าที่คุณคือคุณต้องเตรียมเครื่องมือเตรียมอาวุธใส่กระเป๋าโดเรมอนของคุณไว้คุณอาจจะอยากใช้กระเป๋าเนี้ยคุณก็เอาไปขายเขาแต่พอเขาไม่เอาเขาต้องเก็บแล้วคุณต้องเอากระเป๋าอื่นไปทำงานต่อแต่ไม่ใช่ว่าพอเขาจะเอากระเป๋าอื่นแล้วแบบนี่ทำไงทำไงไม่มีกระเป๋าอื่นเลยเนี่ยถึงจะบอกว่าการ practice หรือการเตรียมตัวไม่ว่าจะกับร่างกายคุณมัสเซลคุณการทำงานกับอารมณ์ความรู้สึกหรือการดูงานสำคัญทั้งนั้นมันจะเป็นการเก็บเครื่องมือใส่กระเป๋าใช่ไหมพอพี่ไก่ไม่เอาเราก็เขาชอบแบบพูดไปเรื่อยเหมือนคนแบบผ่านวงการนี้มาเยอะไม่ต้องไปเน้นอย่างเงี้ยแต่เขาไม่ได้บอกเราหรอกนะว่าแบบเพราะอะไรเราก็ค่อยๆจับไปว่าปาวลีเขาอยากได้แบบนี้อยากได้แบบไปเรื่อยพูดเหมือนแบบไม่ได้เน้นแต่มันแดกดันทุกคำมันผ่านชีวิตมาแล้วทุกคำอะไรอย่างนั้นแต่ไม่ต้องแบบว่าแรงงานข้ามชาติมันตายมันโหดมันไม่ได้กลับบ้านอะไรเงี้ยแรงงานข้ามชาติไม่ต้องอย่างนี้แหละไม่ได้กลับบ้านหรอกไม่ต้องสเตรสก็คือเสียงธรรมดาแต่ว่าในความธรรมดาคือแซทไพร์ที่สุดใช่เขาชอบความออกจากกึ่งๆเหมือนเรื่อยๆโมโนโทนเบาๆนี่อย่างเงี้ยเขาก็เลยจับต่างได้หรือว่าฉากในที่ประชุมด้วยแบบเราก็มันต้องลุยเนาะเขาก็จะมีเลเยอร์ที่แบบที่ผลใส่สูตรหน่อยเหมือนที่เขาพูดกันนะอารมณ์นั้นคือด่าแต่ใส่สูตรหรือโอเคแล้วที่ผลลดลง 5% อะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็ต้องจับทางพุ่งกลับให้ได้ว่าแบบเขาชอบแบบไหนแล้วค่อยๆติดทำกันบ้านไปในแต่ละครั้งที่เราไปออกกอง
ชคดีที่ทำเหมือนเราคลิกกับเขาได้เร็ว แล้วพี่ไก่ก็ไม่เคยเจอฝนมาก่อนเลยเขาก็งงว่าแบบ ฝนคือใครวะเขาก็ถามครูตายอะไรเงี้ยว่าแบบพี่ฝนคือใครวะไปเอามาจากไหน อะไรอย่างเงี้ยเพราะด้วยความรู้สึกเขาอันนี้คือแอบแบบแอบจะเรียกว่าอวยหรือเปล่าไม่รู้แต่มันเป็นความแฮปปี้ส่วนตัวเนาะแล้วก็รู้สึกแฮปปี้มากที่พี่ไก่ว่าพี่ฝนต้องเล่นไรเชื่อไปหมดเลยเรารู้สึกว่าแบบเป็นแบบไว้ใจให้เราทำงานกับตัวละครตัวเนี้ยก็มีความสุขเลยกับการออกกองทุกครั้งมีความสุขมากประมาณเนี้ยนั่นก็คือถ้าถามว่าเตรียมตัวยังไง ก็ทำกันบ้านที่จะแบบดูแบ็คกราวด์ตัวละครเขาจากอะไรแล้วก็รวมถึงซีนในแต่ละซีนกับเปิดพื้นที่เพื่อให้ผู้กำกับปรับเปลี่ยนทุกครั้งแล้วต้องเร็วต้องไวนักแสดงต้องมีสติและมีสมาธิในการอยู่หน้าเซตเพราะคุณไม่ได้ทำงานคนเดียวคุณต้องจำบทของคุณไปด้วย คุณต้องดูแอคชั่นเพื่อที่จะรีแอคกลับไปกับนักแสดงคนอื่นคุณต้องระวังไฟคุณต้องระวังดอลลี่ไอ้ราวอะไรวะลางกล้องลางกล้องข้างหลังอีกไหนจะพูดไปเต็มพอดยื่นของคือมันมีหลายอย่างมากที่คุณจะต้องเปิดประสาทเพราะฉะนั้นการทำงานกับประสาทสำคัญทั้ง5สำคัญมากเลยก็เลยสนุกช่วงหลังมาเลยแบบชอบอยู่สกรีนช่วงหลังไม่ได้เล่นเลยทีอะไม่ใช่ว่าไม่ได้นั่นมันไม่มีอะไรให้เราเป็นอันและอีกอย่างคือมันเป็นอันนี้แอบบอกคือการใช้ชีวิตส่วนตัวนะคือต้องทำมาหากิน ละครเวทีมันแบบมันใช้ระยะเวลายาวแล้วก็ด้วยอัดอันเล็กน้อยของเราเนี่ยเราไม่สามารถไปอยู่เขาได้ยาวๆขนาดนั้นเนาะแต่ว่าถ้าเราทำงานซีรีส์ทำงานหนังโฆษณาเนี่ยอย่างน้อยมันมีแบบรายได้หมุนอันนี้เราก็ยอมรับความเป็นจริงแล้วก็อีกอย่างเราก็ยังได้แสดงแล้วเราก็เลิฟกับมันด้วยแล้วกลายเป็นชอบความแบบปุบปับการต้องเปิดประสาทกับซีรีส์มากหรือกับแบบสกรีนมากๆอะไรเงี้ยรู้สึกแบบชอบช่วงนี้แบบชอบทำงานกับกล้องค่ะประมาณนี้ค่ะครบไหมครบค่ะขอบคุณค่ะเดียวมากแต่ครบแต่ยังไม่จบยังไม่จบมาดูเรายาวขนาดนี้เหรอยาวต้องเราเขามีสาระน้อยยาวแบบยาวเลยอะชั่วโมงหนึ่งก็ดูช่องนี้นี่พอแฟนคลับพี่นี่แบบว่าอยากดูมากเลยเนี่ยคงตามมันเป็นเรื่องของหลังอีกนะแต่ไม่รู้นี่ต้องถามบ้างเพราะว่านอกจากเป็นแฟนคลับพี่แป้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยพี่แป้งก็ต้องพูดกับน้องเตยะเนี่ยรู้สึกแบบชอบน้องเตยะมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะนี่เคยมีแต่ต้องพูดภาษาพม่าด้วยใช่ไหมถึงไม่เลยว่าฝนเป็นตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราต้องตีตรงเนี้ยดึงประตูนี้ก็ต้องไปหาความรู้หาดูด้วยเนาะทำอะไรบ้างใจผลแล้วคุณนี้หน่อยนึงพวกเตยะกับเนอูเนี่ยเขาได้เข้าเวิร์กช็อปเนาะเขาจะมีแกนที่ต้องเวิร์กช็อปใช่ไหมตัวเมนต่างๆเนาะซัพพอร์ตเมนแล้วก็เตยะกับเนอูแต่ผลเนี่ยไม่ได้เวิร์กช็อปผลเป็นตัวที่แบบหลุดออกมาแล้วแต่ว่าพวกนั้นเขามี relationship ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนเขาจึงต้องไปทำงานหลังบ้านเนาะผลเจอเตยะกับเนอูครั้งแรกไม่ใช่ในกองฝนไม่ได้เล่นกับเนอูเลยน้องผู้หญิงเนาะน้องบีมเนี่ยไม่ได้เล่นแต่เล่นกับเซยะฝนจะอยู่ในจักรวาลของอัจฉริยาน้องปริมชื่ออะไรวะในเรื่องนางเอกอะน้องปริมแฟนนัทแฟนนัทชื่อจิตรดาถูกต้องแล้วคุณจำได้น้องปริมน้องอังคนในจักรวาลของอังขอโทษแป๊บหนึ่งฮะผลพี่แป๊บขอโทษจริงเพราะว่าพี่ทนไม่ได้ที่ดรโกหกเพราะว่าแฟนนัทชื่อจิตรดาศีลข้อ 4เธอบริสุทธิ์ที่สุดเลยวันนี้ฉันบอกเลยว่าคำว่าแฟนไม่ได้หมายความว่าแกรนนี่ด็อกเตอร์ตีความหมายผิดมันถูกแล้วต่อค่ะเชิญต่อค่ะขอแค่นี้แหละสุดที่ดาผลอยู่ในจักรวาลของอังเนาะแล้วก็จักรวาลของเตยะก็ทำงานก็เลยได้เจอกันก่อนเนี่ยตอนที่เราเวิร์กช็อปเรียนภาษาพม่าทางทีมจัดให้เขาก็ให้ผลไปเรียนกับบีมแล้วก็เซยะเนาะกับป้าซึ่งผลเนี่ยมีอยู่2ประโยคที่เขาให้ผลไปเรียนครั้งแรกอาจารย์ก็สอนแบบพื้นฐานการอ่านการออกเสียงแต่เราไม่ต้องเรียนนะว่าตัวนี้กอไก่ขอไข่นะมันเวลาไม่พอขนาดนั้นเด้อก็แค่ว่าจับเสียงจับโทนเสียงแล้วก็เรียนคำง่ายๆก่อนแล้วครูก็จะแบบ
ย้อนกลับไปถึงประวัติศาสตร์ของประเทศเมียนมาแบบคร่าวๆที่ทำให้เราเข้าใจพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เปิดเว็บอะไรกันดูแล้วก็ค่อยเข้าสู่บทที่แต่ละคนต้องมีซึ่งฉันมีอยู่2 ประโยคฉันก็ไปนั่งฟังเขาเรียนแล้วว่านึกออกป้าพอจะมาถึงของฉันทีหนึ่งเพราะเขาต้องไล่บทกันไปไงแล้วตอนนั้นฝนยังไม่ได้บทด้วย2 คนนั้นเขาได้แล้วเพราะเขาไปเวิร์กช็อปฝนก็จะมีแค่แบบเดี๋ยวพี่ฝนมีอันนี้นะอะไรเงี้ยครูเขาก็มาสอนอะไรเงี้ยพอไปเรียนก็ฝนอยู่เขา3 ครั้งแต่2 คนนั้นเรียนต่อเรียนกันจริงจังมากเนาะส่วนน้องคนโตพี่สาวคนโตเขาเป็นเมียนมาแท้เขาไม่ต้องเรียนคนที่แบบพี่ปอนยังไม่ได้ดูใช่ไหมนั่นแหละเขาไม่ต้องเรียนก็2 คนนี้ช่องนี้สปอยได้ปะเนี่ยไม่ได้ใช่ไหมไม่ควรได้นะอันนิดหน่อยเพราะว่ามันฉายมาเยอะแล้วเนาะไม่อยากฟังสปอยไม่แต่ว่าเราได้วิธีการเล่นการทำงานอย่างไรเงี้ยสบายพี่ไม่ได้ใช่เพราะนี่ตื่นเต้นเพราะว่าตอนที่ดูรู้อยู่ว่าฝนพูดภาษาพม่าที่2 ประโยคถึงเองแต่ไม่คิดว่าจะต้องบอกโอ้โหไปฝึกงานขนาดนี้ไปเรียนไปอะไรเงี้ยไปเรียนไม่กระทั่งประวัติของพม่าอะไรเงี้ยละเอียดมากแล้วก็ผู้กำกับอะไรก็ไม่รู้นะมันเป็นการทำงานน่าจะเป็นของแบบทีมโปรดิวเซอร์แหละหรือผู้ช่วยผู้กำกับเขาจัดการกันเองแต่พี่ไก่เขาก็ไม่ได้แบบรู้ว่าเราขนาดจะต้องไปเรียนตัวหลักๆเขารู้แหละว่าต้องเรียนแต่เราอาจจะไม่ต้องไงแต่เขาก็ให้โอกาสฉันมี2 ประโยคเขายังให้โอกาสฉัน3 ครั้งด้วยกันเป็นเวอร์มากนะถือว่าทีมงานให้เกียรติมากเลยนะผลก็ไปเรียนใช่ป่ะระหว่างนั่งเรียนกันดูเขาไปเรื่อยๆไม่สนุกว่ะก็เลยไปเปิด YouTube เปิดเรียนนู่นเรียนนี่เรียนภาษาพม่าเองแล้วก็แม้เราจะมี2 ประโยคเพราะว่าเซยะมันพูดไทยได้เขาก็เลยว่าให้ฝนพูดไทยกับเซยะแล้วก็แค่แทรกเป็นกลิ่น2 ประโยคแค่นั้นแต่ฉันคันฉันแบบอยากเป็นฝนเพื่อใส่ฝนคือฉันเป็นสายนี้ฉันเป็นสายชอบขุดชอบรีเสิร์ชชอบอะไรอย่างนี้ฝนก็เลยพยายามเอาบททุกอย่างที่ฝนมีที่พูดกับเซยะไปถามครูหลังบ้านก่อนแอบถามครูแล้วก็จดไว้แล้วก็ฝึกเองที่บ้านพอไปออกกองฝนก็ลองขายลองพูดพอซ้อมเงี้ยฝนก็พูดพม่าก็ฟังอย่างเงี้ยพี่ไก่ก็พี่ฝนพูดพม่าได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยซึ่งฝนก็ถามไปบางอันที่รู้สึกว่ามันพอจะเขาจะอนุญาตให้เราขายได้เนาะทีนี้พอไปมาพี่ไก่เขาอนุญาตฮะเขาโอเคเขาสนุกด้วยเราก็เลยกลายเป็นเพราะหน้าเซตก็จะมีครูพม่าอยู่ด้วยเราก็เลยพูดพม่าแล้วพี่ไก่ก็แบบไปต่อไอ้ที่เราเตรียมไว้ไม่พออัดอีกพี่ฝนประโยคนี้เปลี่ยนเป็นพม่าเลยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนพูดเยอะจากทั้งเราแล้วผู้กำกับที่อนุญาตให้เราสนุกกับการทำงานอันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่แบบอาจจะไม่รู้ว่ามันถูกหรือเปล่าเนาะแต่ในฐานะนักแสดงรู้สึกว่าลองทำกันบ้านไปเผื่อหรือเรารู้สึกว่าเราแบบเราก็หายที่จะแบบให้ตัวละครเขาได้มีชีวิตอะไรแบบอื่นไหมที่มันไม่ได้เกินขอบเขตนะเพื่อแบบบางทีผู้กำกับเขาก็อยากได้อะไรอย่างนี้นะเธอถ้าเขาไม่เอาเขาบอกเองเขาไม่เอาเขาบอกเองแต่ก็อย่าให้มันแบบหลุดจนเรารู้สึกว่าเราไปแย่งซีนชาวบ้านเขาหรือเกินขอบเขตคือมันต้องประมาณเอาเองว่าแบบมันยังอยู่ในจุดที่เราขายได้อะไรอย่างเงี้ยพอเขาเล่นด้วยเราก็สนุกสิทีนี้ก็สนุกกันใหญ่เลยก็เปลี่ยนหน้าเซตเลยบางอันก็ท่องหน้าเซตเลยพี่ไก่จะเอาอะไรเงี้ยสนุกกันไปแล้วเซยาก็เก่งเป็นเด็กแบบมันต้องดังเนาะวินัยดีคือเด็กพวกนี้คือกองเนี้ยต้องนับถือเลยว่าวินัยดีทุกแผนกไม่ใช่แค่นักแสดงนะทุกฝ่ายคือมีความเป็นมืออาชีพกรี๊ดเลยสูงมากสูงจริงๆแล้วก็เวลาคือถ้าจะตามไทม์ไลน์ที่วางไว้เป๊ะๆเลยถ้าเกินก็เลิกกองแล้วไปเพิ่มอีกชุดอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไม่กินเวลาจนแบบโอทีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเท่าไหร่ก็เท่านั้นฝนน่าจะไม่เคยเลิกเกิน18:30มั้ง19:00อะไรเงี้ยนอกจากคนที่เขาแบบคิวไนท์อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ฝนไม่มีคิวไนท์เขาค่อนข้างเป๊ะเรื่องเวลามากแล้วก็เขาคงเป็นเรื่องแบบกติกามารยาทอะไรในการทำงานกับ Netflix ด้วยหรืออะไรเงี้ยกับเขาด้วยคือโปรมากนั้นย้อนกลับไปเซยะก็โปรมากแล้วก็ขยันมากเพราะตอนที่เรียนพม่าแรกๆคือหัวมันไม่ค่อยไปมันช้ามากมันแต่ละคำจนครูก็บอกโอ้ไม่เป็นไรใจเย็นๆไม่เรื่อยแต่บีมเนี่ยเร็วมากบีมเขาฝึกมาก่อนเขาน่าจะเคยแสดงอะไรเกี่ยวกับชาวเขากะเหรี่ยงอะไรพวกนี้เขามีเต็นพวกนี้แล้วเขาก็ไปเรียนของเขาเพิ่มเนี่ยบีมก็เหมือนกันไปเรียนหลังบ้านมีครูสอนของตัวเองด้วยไปถามอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้สยะในยช้าแต่มันมายังไงไม่รู้พอมันออกกองปุ๊บมันมันดีอ่ะคือแสดงว่าเขามีวินัยเขาทำการบ้านเขาแบบให้เวลากับงานอย่างเต็มที่ก็จะคล้ายๆฝนสายอินโทรเวิร์ตไปก็ไปนั่งส่งๆเงียบๆอะไรเงี้ยเงียบๆแต่แบบพอเล่นปุ๊บพอมันทัดใจว่ะไอ้บีมก็เก่งมากเก่งจริงๆต้องชื่นชมนักแสดงเรื่องนี้มากๆเลยค่ะตอนที่ถามผลเพราะว่าจริงๆแล้วบางทีเราเคยเห็นนะแบบว่าการพูดแต่ว่าเกิดพูดแค่คำสองคำแต่ว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ผูกพันกับไม่ได้ที่ผูกพันแล้วก็งานต้องทำเกี่ยวกับคนต่างด้าวว่ะแต่ถ้าเกิดมันพูดแค่คำสองคำหรือสองประโยคมันดูแบบดูเผยเกินไปอ่ะมันดูแบบดูตัดสวยอะไรอย่างเงี้ยมันดูไม่เกลือเห็นไม่เกลือพอผลไปดีไซน์เป็นนี้ไปขายเพิ่มเราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีจริงแล้วก็กับเราที่ไม่ได้อยู่ในวงการการแสดงอ่ะนะคือแบบดูแค่รีแอคไม่ได้ตอนนี้คือไม่ได้ถึงอยู่ในวงการนี้แล้วพี่ปอนยังอยู่เพราะว่าพี่ปอนก็ไปช่วยที่มหาลัยในการแสดงอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมมองว่าไม่ตื่นเต้นนะกับการฟังเรื่องเบื้องหลังตรงนี้การทำงานมันเปิดอีกโลกหนึ่งในฐานะที่ปัจจุบันย้ายตัวเองมาอยู่ที่เป็นผู้เสพละเราก็แบบเขาทำงานอย่างนี้เหรอนี่แหละดีมากเลยคือว่าเรื่อ กาง รเนี้ย ที่ จ๋าป๊อปก่อน การที่ฝนแบบเพิ่มภาษาพม่าเข้ามามันสร้างมิติตัวละครนะคือแบบ ถูกต้อง เจอมาจนเซ็งอ่ะเหมือนไม่ใส่ใจแต่แบบเฮ้ยถ้าเกิดในชีวิตจริงคนที่ดูแลชาวต่างชาติขนาดนี้แล้วพูดภาษาได้อะเขาใส่ใจไง ซึ่งอันเนี้ยมันเกิดจากประสบการณ์ที่ฝนเฟลนิดนึงเรื่องก่อนหน้านี้คือทางพุ่มกับโอเคนะแต่ฝนเฟลส่วนตัว นั่นคือเข็มจิลาคือฝนต้องพูดอีสานเรื่องนั้นน่ะ อันนี้ขอเมาส์เนาะขอเมาส์คือเขาโอเคมากเพราะว่าเขาก็วางไว้บทที่ฝนเล่นเนี่ยป้าแก้วเนี่ยเป็นเมียของเหมือนกับคุณลุงที่เป็นเหมือนผู้จัดการผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านนั่นน่ะก็เขาก็ตีความว่าป้าแก้วเนี่ยเป็นคนถิ่นอื่นแล้วมาอยู่ในถิ่นนี้เพราะฉะนั้นป้าแก้วพูดอีสานไม่คล่องไม่ได้ แต่คนดูเขาไม่ได้รู้เนาะเราก็เฟลเพราะว่าฝนนะพูดอีสานเป็นสุพรรณเลยอ่ะเป็นมอญเลยอ่ะคือกลิ่นมันไม่ได้เราเลยรู้สึกว่าอีสานเนอร์มากเป็นอีสานเนอร์เราก็เลยเหมือนกับค่อนข้างแบบมันเป็นแผลในใจเราเหมือนกันเนาะแบบแม้มันจะพูดแค่ประโยชน์2 ประโยชน์แต่แบบในกองก็ช่วยเขาก็จะมีครูช่วยนู่นนี่นั่นแต่ว่าลิ้นเราไม่ไปอ่ะเนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องนึงที่ฝนต้องไปเรียนเพิ่มคือภาษาอีสานสำเนียงอีสานที่มันไม่ค่อยเข้าหัวคือพม่าเราอาจจะฟังไม่ออกไงเราเลยรู้สึกว่าเราอินง่ายใช่ป่ะแต่อีสานเราชินกันไงจนมีอันนึงอ่ะที่แบบมันเป็นซีนใหญ่ที่ฝนต้องร้องเพลงซึ่งมันด่วนมากอันนั้นจริงมันไม่ใช่ฝนแต่ว่าด้วยความที่แบบทีมมีการปรับบทอะไรไม่รู้ฝนก็รู้คืนนั้นเลยอ่ะเพื่อไปถ่ายอีกวันก็แบบทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเรียนเสียงแม่นกน้อยได้อ่ะห้องขวัญไปห้องขวัญแทนนั่นแหละถึงถ้าสับเสิร์ฟอะไรเรายังไม่รู้เรายังไม่อินกับอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าพุ่มกับเขาก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเขาก็แฮปปี้กับสิ่งที่เราทำเขาอย่างที่บอกเขาก็วางไว้แล้วเราไม่ใช่คนอีสานหรอกแต่เราแบบเราอยากพูดน่ะมันเลยมันคันมันเลยเป็นแผลไงว่าแบบถ้าฉันได้งานอะไรแบบนี้จะทำให้เต็มที่อะไรเงี้ยซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันแก้ได้นิดนึงกับความรู้สึกเสียใจแล้วเหมือนน่ะถ้ามีอีสานนี่ก็จะเรียนละทีเนี้ยว่าจะไปเรียนอีสานเพิ่มค่ะดีอยากพูดถึงกับตัวละครตัวอื่นไหมนักแสดงคนอื่นๆที่เล่นรู้สึกประทับใจอะไรยังไงอยากจะแบบเมาไหมฝนไม่ได้เข้ากับหลายคนมากเนาะที่ฝนเข้าจะมีสยะมีอังมีนัทชื่ออะไรนัทกิจริตไอ้นัทชื่อในอะไรในเรื่องนะไม่รู้แต่ว่านัทกิจริตกับแฟนพี่นั่นแหละรู้จักเขาตีกันตรงนั้นอ่ะนั่นแหละก็เนี่ยฝนเข้ากับแก๊งนี้อังนี่สุดยอดนะน้องปริมอ่ะอย่างที่บอกเรื่องวินัยเรื่องแบบการทำงานความลึกซึ้งสูงมากรู้เลยว่าทำกันบ้านบดีนัดเหมือนไม่มีอะไรติงตองออกกองคือเป็นสายที่แบบพูดไปเรื่อยอ่ะนัดเขาเรียกนัดพูดไปเรื่อยแต่นัดเป็นคนที่ทำไมมันดูแบบมันคือไอ้ตัวเนี้ยมันคือตัวละครตัวเนี้ยแล้วก็เหมาะมากที่พี่ไก่พูดว่านัดมีความแบบคือตัวละครมันซีเรียสอยู่แล้วอ่ะเขาจึงไม่ได้เลือกสายอิโมชันแนลจ๋ามาเขาเห็นว่านัดมีตรรกะของความเป็นสถาปนิกแล้วก็มีมุมมองที่ชีวิตไม่ได้ซีเรียสมากพอมาสวมบทนี้ปุ๊บมันจึงทำให้มันไม่ได้เกิดความอึดอัดมากเพราะบทมันอึดอัดอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าพุ่งกับเขาคิดได้ไงเนาะแต่เรารู้สึกว่าเจ๋งว่ะแล้วมันกลายเป็นเมฆกลายเป็นเมฆมันเลยกลมกล่อมแล้วมันพอดีกับนัดแล้ว
มันลบความติงต้องของนัทไปเลยอ่ะแล้วนัทเป็นคนที่มีความดาวออนเอิร์ธเข้ากับทุกคนได้หมดเขาไม่จำเป็นต้องมาคุยเล่นอะไรกับฝนมากก็ได้เนาะเพราะเขาไม่ได้อะไรกับฝนมากมาวันแรกก็เหมือนกับ พออังแนะนำนี่พี่ฝนเดี๋ยวเราเล่นด้วยกันเนาะอะไรเงี้ยนัดก็คุยเหมือนเรารู้จักกันมานาน คุยไปเรื่อยคุยสนุกเขาเป็นคนมีเขาเรียกอะไรนะ communication skill ความสามารถในการพูดคุยกับคนอะที่ธรรมชาติมาก แล้วทำให้คนรักเขามากเขาเก่งมากเลย แล้วก็เรื่องวินัยอย่างที่ฝนบอกไม่ติดสักคนเลย ทุกคนคือแบบทำกันบ้านในหน้าที่ของตัวเองเตรียมตัวนู่นนี่นั่นได้ดีหมด แต่นัดเหลือเชื่อเพราะว่านัดเขามีการแบบสวิตช์นะอย่างฝนเนี่ยถ้าฝนจะเข้าซีนฝนจะแบบขอมุมนิดนึงอาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสแต่ก็ต้องมีมุมให้เราทำสมาธิแต่นัดเนี่ยเหมือนบางทีพูดเล่นๆอยู่อะแล้วเข้าซีนได้เลย อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นธรรมชาติของแต่ละคนที่ต่างกันเนาะอย่างอ่างเนี่ยอ่างเขาก็ต้องมีสมาธิของเขาเซยะเขาต้องมีมุมอะไรสมาธิของเขานิดนึงแต่จิตตีไม่มีโอกาสได้เข้าเลย เพราะว่าคนละจักรวาลคนละจักรวาลตีไม่ได้มาเจอกันขออนุญาตวงเล็บนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยสัมภาษณ์ของช่องเรามีนะของนักกิจจริตตอนที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาวงการใหม่ๆเลยขออนุญาตขายดูวนๆไปได้นะครับทุกที่ฟิล์มแคปเพื่อจัดสนุนกองทุนเงินเบี้ยคนชราให้กับช่องดูได้เลยดูวนๆไปแรงมากดร.ขายของแรงมากต้องไปอาหารนะคะบำรุงกระดูกกันนิดนึงนะคะแรงอย่างนี้ดีกว่าฝนน่ะคือด้วยความที่ฝนเรียกว่าถ้าพูดเฉพาะการแสดงเนอะก็อยู่ทั้งแบบละครเวทีแต่ถ้าเกิดพูดแบบบนจอเล่นกับสกรีนอ่ะมันก็จะมีงานแบบโฆษณางานแบบละครแล้วก็งานแบบซีรีส์เรียกว่าขอแยกเป็น2 กลุ่มว่างานโฆษณากับงานซีรีส์เนี่ยมันต่างกันไหมสำหรับนักแสดงแบบการ acting ที่มันจะต้องส่งออกไปเลยอย่างเงี้ยในฐานะนักแสดงมันเป็นยังไงในมุมนักแสดงเนาะไม่ต่างมันอยู่แค่ว่าmood and tone หรืออย่างที่ energy อย่างที่บอกอะแล้วก็มันอยู่ที่ว่าตัวละครเรามันเป็นแบบไหนเขาต้องการอะไรผู้กำกับเขาต้องการแบบไหนไม่ใช่ว่าแบบโฆษณาแล้วมันจะเห็นแค่ภาพแบบว่าเล่นใหญ่ energy นู่นนี่โฆษณาแบบ cinematic เยอะมากเดี๋ยวนี้เห็นป่ะมันก็มีความละเอียดและการถ่ายทำโฆษณาละเอียดมาก่อน Netflix อ่ะนึกออกป่ะความละเอียดเพราะเขานับกันเป็นวินาทีจี๊ดมากตัวจี๊ดและตัวตึงเลยล่ะโฆษณาเพราะนั้นมีความละเอียดสูงมากแล้วก็ให้เวลากับความประณีตอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างทุกเม็ดน่ะค่อนข้างเป๊ะเพราะมันแม้แต่บทการรวบคำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องยาวไปแล้วเพราะมันเกินเวลาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณต้องทำงานกับทั้งแบบเวลาแล้วก็สิ่งที่ direction ที่ตัวละครต้องส่งไปในเวลาอันที่เขากำหนดไว้ energy ก็เหมือนกันสำหรับฝนคือโฆษณาซีรีส์หนังมีความใกล้เคียงกันแต่ว่าถ้าเกิดว่าละครฝนไม่ค่อยได้เล่นเนาะแต่ว่าถ้าเราจะพูดว่าละครก็อาจจะแบบเขาอาจจะทำงานแข่งกับเวลานิดนึงการถ่ายของเขาอาจจะแบบเขาก็ว่าอยู่แล้วว่าเขาต้องการเท่านี้อะไรเงี้ยเขาก็อาจจะแบบเร็วหน่อยความละเอียดหรืออะไรต่างๆเขาก็อาจจะแบบยอมได้บ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็จะเห็นว่าหลังๆมามันก็เรียกว่าซีรีส์หมดแล้วป่ะเดี๋ยวนี้เอาจริงกลายเป็นแบบเป็นเรียกซีรีส์หมดแล้วจริงๆพี่ปอนมันแยกมันมีละครที่เป็นละครจริงๆซีรีส์คือบทประพันธ์สำหรับเล่นละครมันมีบทประพันธ์สำหรับละครอย่างเดียวบทประพันธ์ที่เป็นซีรีส์มันมีเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วความอะไรวิธีการเล่าซีรีส์กับวิธีการเล่าละครต่างกันมันจะมีความต่างอย่างหนึ่งแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยละครเนี่ยมันต้องเป็นยาวได้โดยที่ไม่ต้องแบ่งเป็นเอพิโซดอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันจะต่อไปแต่ซีรีส์มันจบตอนได้ก็ได้ใช่ต้องจบในตอนส่วนใหญ่ถ้าเป็นซีรีส์ที่แบบตามนิยามเดิมนะตอน1 ตอนเนี่ยจะต้องมีต้นกลางปลายจบแล้วก็เชื่อมกันจนมันสามารถดูแยกได้โดยที่ไม่ต้องละครดูแยกไม่ได้ดูแยกจะไม่เข้าใจบทซีรีส์บางเรื่องก็สามารถเอาไปทำละครได้แต่ว่าบทละครที่เป็นละครเอามาทำซีรีส์ลำบากแค่ซีรีส์บทประพันธ์มันไม่ค่อยได้ถ่ายละครนะช่วงหลังละครเวทีก็แทบไม่ได้เล่นแล้วอย่างที่บอกแต่ว่าเรายังทำงานกับนักศึกษาอยู่เพราะว่าเราทำงานบนเบสของละครเวทีเทเตอร์เพราะเทเตอร์มันเป็นพื้นฐานแหละใช่มันต้องฝึกแล้วมันเป็นเครื่องมือที่ดีเพราะนั้นนักแสดงหลายๆคนที่มี
แบ็กกราวด์มาจากสายละครเว อื ที ม อ่ะจะมีอ่าความแข็งแกร่งประมาณนึง ใช่ใช่ เพราะว่าใน เท่าที่ดูก็คือ อืม ในนักแสดงที่ดังๆเก่งๆเนี่ยในตะวันตกหรือว่าเอเชียก็ตามเนี่ย อย่างเกาหลีเองอ่ะคนที่เก่งๆอ่ะมาจากละครเวทีนะ อืม หัวหน้าฮงอะไรอย่างเงี้ยเล่นละครเวทีมาก่อน หรือว่าดาราใหญ่ๆของฝรั่งเศสเองก็คือผ่านงานละครเวทีทั้งนั้น เมื่อไม่เล่นหนังเมื่อไม่เล่นซีรีส์ไม่เล่นละครก็จะไปกระโดดออกไปเล่นละครเวทีทันทีเลย มันก็ตัวใหญ่ๆยักษ์ๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยทีนี้ ว่า คำถามของเราบ้างที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ตรงกันถามว่าฝนเนี่ยนะนักแสดงเนี่ยก็เล่นหนังเล่นซีรีส์เนี่ยมาหลายเรื่องละตัวเล็กตัวน้อยตัวอะไรอย่างเงี้ยมีบทบาทไหนบ้างไหมที่ฝนอยากจะเล่นคือเราจะเห็นเป็นภาพเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นสเตอริโอไทป์ของฝนหรือเปล่าแล้วเล่นกับน้องมายเนี่ยก็เป็นคนใช้ใช่ไหมแสงกระสือเป็นชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเข็มจีรานู่นนี่นั่นมีบทที่ฝนอยากเล่นเองไหมถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้าเกิดว่าฝนแบบว่ามีโอกาสไปพรีเซนต์ตัวเองได้เนี่ยอยากเล่นบทอะไรบ้างที่ฝนจะกระโดดไปเล่นอ่ะฆาตกรก็น่าสนใจเนาะแต่ ฆาต ว่าก ร แต่ว่าจริง ๆ ก็ไม่ได้ฟิกขนาดนั้นขอแค่แบบ ได้อย่างเงี้ย ได้อะไรที่ใหม่ๆอ่ะก็สนุกแล้วยังไม่ได้แบบฟิกขนาดนั้นแค่รู้สึกว่าบทมันมีความน่าสนใจตัวละครมันมีโกที่แบบอยากจะไปหรืออาจจะแตกต่างจากบทเก่าๆที่เคยเล่นมาแค่นี้ก็แฮปปี้ละขอให้แค่ได้แสดงอ่ะจริงๆแล้วนะอะไรก็ได้แฮปปี้อ่ะไม่รู้จะพูดยังไง เรารู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่เราไปยืนอยู่ตรงในเซตอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์บางอย่างเนาะเหมือนที่หม่อมน้อยเคยพูดไว้เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าเราให้เกียรติกับพลังงานตรงนั้นมากเลยอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นบทไหน เราเคารพในทุกบทเลย เราแฮปปี้กับทุกบทแต่ถ้าจะให้เลือกอย่างที่เจมส์ว่าคือขอให้มันแตกต่างออกไปจากที่เคยเล่น อะไรก็ได้มาเถอะเดี๋ยวจะพยายามเสิร์ฟให้จ้ะส่วนตัวนะอยากเห็นฝนเป็นคุณหญิงคุณนายบ้างฉันอยากให้เพื่อนฉันออกเปิดตัวมารวยโดยเราจะคฤหาสน์ใหญ่ยักษ์อะไรอย่างเงี้ยออกมาเลยมี แล้วเดี๋ยวจะมีด้วยแต่ว่า อืม อาจจะไม่ได้หลายตอนมากมีเรื่องที่เคยไปถ่ายไว้เหมือนกันแต่ไม่ เห็น ได้หลาย แล้ว ตอน เพชรเท่าไข่ไก่เคยมีไข่โอ้โห เรื่องอะไรอ่ะเวลาละครเวทีหรือเปล่า ก็มีเล่นรวยมีซีรีส์มีอะไรมีโฆษณาก็รวยก็มีโฆษณาก็รวยก็มี แบบแวบไง เห็นแต่ว่าไม่เห็นแบบไม่ได้เห็นนานๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นแบบ อยากแบบ ปาวลีฉีกคือแบบเอาจริงถือว่าเป็นความภูมิใจในชีวิตเป็นมาสเตอร์พีซในชีวิตของตัวเอง แล้วก็ไม่รู้ว่าด้วยบุญอะไรที่ทำมาคือคิดอย่างนั้นจริงๆนะคือทำไมโชคดีขนาดนี้วะงานนี้มันถึงได้มาถึงมือเรามันมีความสุขมากๆเลยอ่ะที่แบบนักแสดงคนหนึ่งที่แบบวับแวบโผล่นู่นโผล่นี่หน่อยแล้ววันหนึ่งมันมีคนเห็นว่าเฮ้ยเอาบทนี้ไปดิคุณเล่นได้แหละเนี่ยมันคือความไว้วางใจอ่ะสำหรับเรามันดีมากๆเลยแล้วมันทำให้แบบมันมีพลังงานชีวิตที่ดีมากๆในการที่จะแบบไปต่อไม่ว่าจะทำให้เราไปต่อในฐานะว่าส่งต่อให้คนอื่นในฐานะครูหรือการเป็นนักแสดงที่แบบทำงานให้ตัวละครตัวนี้มันมีชีวิตขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากทำทั้งสองบทบาท แล้วฝนในฐานะทีมงานเนี่ยกระโดดไปแล้วยัง ได้คุยได้จ้ะ ได้เชฟก็ถามว่าฝนในฐานะทีมงานเนี่ยถ้าให้ฝนมาพูดว่าทำไมถึงต้องดูแน่นอนเรื่องนี้เป็นTalk of the Townแบบคนส่วนใหญ่ก็ดูกันหมดแล้วตอนนี้ในเมืองไทยต่างประเทศก็ตามอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันไปติดอันดับโลกเนี่ยประเทศมากเลยนะ1 ใน 10อะไรอย่างเงี้ย1 ใน 10 1 ใน 5ในหลายประเทศอะไรเงี้ยเป็นซีรีส์ไทยเรื่องแรกเลยอะที่แบบว่าไปติดอันดับแบบสูงระดับเนี้ยในหลายประเทศติดอันดับ global เลยเนี่ยแต่ส่วนของฝนเองเนี่ยในฐานะที่เป็นนักแสดงเป็นทีมงานคนหนึ่งเนี่ยคิดว่าทำไมเรื่องนี้ถึงต้องดูสำหรับคนไทยเองอะคนไทยเองนะทำไมต้องดูเรื่องนี้เอาแค่มุมมองการแสดงอย่างเดียวเลยเพราะว่าเราเป็นนักแสดงเนาะไปเถอะโคตรคุ้มเลยแล้วคุณจะเห็นว่าในเมืองไทยมีนักแสดงเก่งๆเยอะขนาดไหนนักแสดงที่เขาแบบต้องการโอกาสในการที่จะแบบได้มาแบบเธอเห็นฉันป่ะฉันอยู่ตรงเนี้ยแล้วฉันทำได้นะเยอะมากเนาะแล้วก็คุณจะรู้สึกเลยว่าพอคุณดูภาพรวมนอกจากการแสดงแล้วอะโปรดักชันบทใช่ไหมการตัดต่อความละเอียดในหนังคุณภูมิใจได้เลยอะว่าแบบเฮ้ยซีรีส์เรื่องนี้มาจากบ้านฉันอะ
ใช่ใช่ ดู มัน เถ ก อะ ล้า เธ พูด อ เต็มปากว่ามันคือ พูด ซี ได้ รี เล ส์ ยอ่ะ มันเต็มปากมากเลยอ่ะ แล้วก็แต่ตอนที่พี่ไก่เขาทำอ่ะ อย่างที่หลังบ้านเองในฐานะทีมงานเราก็รู้สึกว่ามันคงไม่ไปเกินสงครามส่งด่วนหรอก อืม อันนั้นมันพีคมากแล้ว แล้วก็เรื่องนี้มันซีเรียสจังเลยอ่ะ มันเครียดจัง มันคงมีแค่กลุ่มหนึ่งอ่ะ แต่พอมันออกมาจริง ๆ แล้วมันเห็นเลยว่าคนไทยอยู่กับเรื่องความอายุติธรรม เรื่องของความตาช่างเอียง หรือเรื่องที่สังคมมันมีกลิ่นประหลาดเนี่ย มามากขนาดไหน แล้วพอมันมีคนออกมาบอกว่า เฮ้ยเนี่ยเอาหลังบ้านมาให้พวกเธอดูหมดแล้ว หรือจะหน้าบ้านที่บางคนไม่กล้าพูดก็ตามเนี่ย ฉันพูดให้อ่ะ คนเลยรู้สึกเลยว่าเขามีส่วนร่วมกับเรื่องนี้เยอะจัง แล้วเหมือนกับไปอ่านในคอมเมนต์ฟีดแบ็กของชาวต่างชาตินี่ว่าบางครั้งมันดูเวอร์ไปนิดนึง ดูใหญ่ไปนิดนึง แต่สำหรับบ้านเราอ่ะ ไม่เวอร์เลย คือ ยังบอกไม่หมดด้วยซ้ำ ความเป็นไทยของบ้านเราอ่ะ มันดรามาติกแล้วมันก็แบบมันยิ่งกว่าหลาย ๆ ซีรีส์ที่เขาทำกันมามันยิ่งกว่าละครเพราะฉะนั้นพอละครหรือซีรีส์จริง ๆ มาทำเรื่องนี้ปุ๊บคนมันก็เลยแบบ มันอินมากกับว่ามีคนพูดสักทีอะไรเงี้ย แม้มันอาจจะไม่ได้ใหม่แบบ ครั้งแรกเนาะแต่วิธีในการเล่าเรื่องของเขาว่าเธอไปดูเถอะแล้วก็ขอเน้นย้ำอีกทีว่าแค่ดูนักแสดงอ่ะไม่ใช่แค่ตัวเมนอ่ะแค่คุณดูสมทบตัวเล็กๆน้อยๆอย่างฝนอย่างเงี้ยหลายๆคนอย่างเงี้ยน้องปุ้ยป่ะที่เล่นเป็นแบบในศาลคือคุณไปดูอ่ะคุณจะรู้สึกเลยว่า เซอร์ไพรส์สองปุ้ยอ่ะเซอร์ บาง ไพร คน ส์ อ เล อก ยซีนนั้นนะ ใช่บางคนออกมาแค่แบบไม่กี่นาทีอ่ะแต่แบบทำไมขนาดนี้วะอะไรเงี้ยเขาเลือกแล้วเขาก็ละเอียดทีมแคสติ้งก็จะมี2 ทีมทีมเมนทีมซัพพอร์ตเมนกับทีมตัวสมทบเล็กๆอะไรเงี้ยคือว่าเขาทำงานหลังบ้านแล้วเขาก็ทำงานรวบกันอีกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาละเอียดมากในการหานักแสดงจ้ะไปดูเถอะ ซีรีส์ไทยจ้ะคุ้มค่ากับเวลาแน่นอน ค่ะ 8 ตอนแล้ว 8 ตอน 8 ตอนเอง 8 ตอนยังลุ้นอยู่ว่าอยากให้มีซีซั่น 2 ซีซั่น 2 ใช่ไหมจะมีไหม แต่ก็ คิด ปิ ว่า ด เขา แบบว่า เปิด มีได้อยู่นะ ปิดเปิด ใช่ ปิดแบบเปิดอ่ะ ซึ่งเราไม่รู้นะตอนเราอ่านบทเราก็ไม่เห็นตอนนี้ แล้ว นะ เปิดแรงด้วย คือเปิดแบบพร้อมมีได้อ่ะ เดี๋ยวคนนั้นโกรธเดี๋ยวคนนั้นยังไม่ได้ แค่ ดู เปิดไงไม่ได้เล่าว่าปิดยังไง แต่แบบมันเป็นสไตล์ที่มันต้องทำอย่างนี้แหละเพราะว่าหนังฟอร์มใหญ่ๆเรายิ่งกระแสดีเนาะมันต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองว่าจะมีต่อก็มีได้อะไรอย่างเงี้ย เนาะก็ดีรู้สึกเขาแบบว่าฟีดแบ็กล้นหลามมากคือ คนขอเป็นเพื่อนมาแบบเยอะจนแบบผลไม่ได้ผลแอดไม่ไหวอ่ะ จากกระแสอ่ะ จริงเพราะว่าเวลาเราแอดเราก็ไม่อยากให้เขามาเหมือนรู้สึกว่าพอเป็นเพื่อนกับเราแล้วเฟซเรามันดูน่ารำคาญนึกออกปะเราก็มีความละเอียดนิดนึงว่าแบบขอให้มันจูนกันนิดนึง เราก็ต้องไปนั่งดูของเขาอีกแบบ ก็เลยแบบแอดไม่ไหวต้องขอโทษทุกคนก็คือ follow กันไว้แล้วกันอะไรเงี้ยอย่างปกติแล้วเวลาฝนโพสก็หลัก10เพื่อนกันนะเนาะฝนก็เฟนของฝนอะไรเดี๋ยวนี้คือพอโพสสงครามปีศาจคือ4,900 5,000ไลค์อะไรเงี้ยมาดูกันอะไรเงี้ยแบบว่าคนก็อินกันมากในช่วงวีคแรกอะไรเงี้ยก็เลยกระแสดีด้วยดีใจด้วย แล้วก็กลายเป็นว่าแบบต่อยอดไปได้งานโฆษณาเนาะจากที่แบบเนี่ยเพิ่งเดี๋ยวจะไปถ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่าเอาน้ำอะไรไหมเอาตอนไหมแคสติ้งก็เอาเราไปขายนั่นแหละขายรูปเราไปแล้วแต่ว่าพุ่มกับไม่ได้เลือกแต่พอพุ่มกับไปดูทนายปีศาจพุ่มกับก็แบบไปเรียกพี่คนนี้มาด้วยอะไรเงี้ย ทั้งที่เขาเอาไปขายแล้วเธอไม่เห็นฉันเหรออะไรเงี้ยมันทำให้เปิดโอกาสเนาะเปิดพื้นที่มองเห็นให้กับนักแสดงหลายๆคนแล้วไม่ใช่แค่ฝนเชื่อเลยว่าไม่ใช่แค่ฝนทุกคนแบบเขาจะได้โอกาสอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นจากทนายปีศาจเพราะฉะนั้นเป็นบุญเป็นคุณมากพูดในแง่แบบว่าเรื่องนี้คือพี่ไก่กับทีมทำบุญมหาศาลมากนะคะให้กับนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนทุกคนแบบพูดได้เต็มปากว่าฉันเป็นส่วนหนึ่งของทนายปีศาจอ่ะแล้วมันสร้างมันไม่ใช่แค่ว่าเป็นบุญเป็นคุณกับนักแสดงที่อยู่ในซีรีส์นะมันเป็นบุญเป็นคุณกับต่อไปหลังจากนี้เราจะได้ดูนักแสดงดีๆในอีกหลายๆใช่เรามีนักแสดงที่มีศักยภาพแต่ว่ายังไม่ได้ถูกเอามาใช้ได้เต็มที่อะไรเงี้ยคนอาจจะไม่ได้พูดมุมอื่นเยอะเนาะแต่ว่าก็จะแบบเพราะเราก็แบบอินกับสายการแสดงเนาะแล้วก็จะพูดแค่มุมนี้อย่างเงี้ยแต่ว่าลองไปดูคนที่ชอบมุมอื่นๆคุณจะเห็นคุณจะแบบคุณไปดูสังเกตจับผิดอะไรของคุณกันได้เลยอ่ะสนุกแท้เลยtransition scene แต่ละอันนี่แบบโอ๊ยเนาะพี่ปอนต้องดูพี่ปอนต้องดูแล้วอ่ะวีคเนี้ยใครที่แบบว่ายังไม่ยอมกลับมาดูละครไม่กลับมาดูละครซีรีส์ไทยอะไรก็กลับมาดูได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะซีรีส์ไทยปัจจุบันนี้ละครเองมันก็ไม่ได้แบบว่ามีตบจูบอย่างเดียวแล้วมีอย่างอื่นด้วยเพราะฉะนั้น
กลับมาดูกันนะจ๊ะมาซื้อของไทยบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันมีอะไรที่ดีๆที่น่าดูน่าติดตามอยู่ในเมื่อเขาเสนออะไรที่แปลกใหม่แล้วก็กลับมาดูกันนะจ๊ะไม่ใช่คริติกอย่างเดียวแล้วก็ไม่มาดูไม่เอาแล้วซีรีส์เรื่องนี้ก็ฝ่าฟันอะไรมาเยอะเนาะโดยเฉพาะเรื่องแบบ เพราะว่าหลังบ้านการแบบ ชาวประมงเขาอาจจะรู้สึกว่าแบบคุณมาทำให้แบบภาพลักษณ์เขาเสียอะไรช่วงหลังๆเนี่ยที่แบบปีที่แล้วที่มีข่าวก็ยังลุ้นกันว่าจะได้ไหมนะจะได้ลง Netflix ไหมนะขนาดฝนคิวแค่7-8 คิวก็อย่างที่บอกไม่ถึง10อะฝนถูกเลื่อนถ่ายไปน่าจะประมาณ3 ครั้ง เพราะว่ามีปัญหาเรื่องโลเพราะว่าคือเขาก็กังวลน่ะนึกออกไหมคนเจ้าของที่อะไรอย่างเงี้ยเราจะไปใช้การถ่ายทำอะไรเงี้ยก็ต้องทีมโลเคชั่นก็ทำงานหนักมากต้องขอบคุณทีมพี่โอทีมโลเคชั่นที่แบบช่วยเหลือหาที่ใหม่นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็การที่แบบดีลกับชาวบ้านจนเกิดความเข้าใจหรือทีมที่ไปคุยกับรัฐบาลนู่นนี่นั่นจนแบบเฮ้ยจุดมุ่งหมายของเราคืออะไรนู่นนี่นั่นเงี้ยก็รอดมาได้ก็แบบดีใจที่แบบได้น้องลง Netflix ดี เอาเข้าจริงแล้วพี่ว่านะคืออันเนี้ยมันเป็นเรื่องของผลงานที่มันสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าตัวเนื้องานที่มันเป็นซีรีส์ทนายปีศาจเพราะเรากำลังขาดเรื่องนี้เนาะเรากำลังขาดการนำเสนอในพื้นที่สีเทาๆให้ออกมาอย่างมีรสมีชาติและเข้าใจได้ง่ายย่อยง่ายและเห็นง่ายว่าแบบว่าเอาเข้าจริงแล้วที่สำคัญที่สุดพี่เชื่อว่าอันนี้ยังไม่ได้ดูนะแต่แอบเดาทางไปว่าซีรีส์ไม่ได้จัดว่าใครผิดใครถูกด้วยบัลลังก์และคำพิพากษาแต่ปล่อยให้คนดูอย่างคนในสังคมเนี่ยพิพากษาเองว่าตัวละครแบบนี้เนี่ยต่อให้บัลลังก์บอกว่าถูกความรู้สึกของคนมันจะใช่หรือเปล่าหรือไม่ใช่อะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้นี่แหละคือสิ่งที่เป็นเรื่องของการยึดโยงของคนดูกับซีรีส์ต้องไปดูพี่ปอต้องไปดูเอาละเช่นมันไม่ใช่แค่ว่าจัดว่าอะไรไม่จัดแต่ว่าบางครั้งเขาอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ๊ะสิ่งที่กูคิดนี่ใช่ปะวะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่พี่รู้สึกว่ามันต้องได้มาจากการดูซีรีส์แหละเพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยถ้ามันไประดับโลกขนาดนี้แล้วแสดงว่าซีรีส์มันกำลังทำงานกับคนซีรีส์มันทำงานกับหัวใจคนมากๆนั่นหมายความว่าความสั่นสะท้านจากงานศิลปะชิ้นหนึ่งแล้วมันสั่นสะท้านหัวใจคนได้เกือบทั้งโลกและทั่วทั้งโลกขนาดนี้เนี่ยมันต้องมีดีแล้วก็มันต้องเริ่มจากคนที่มองเห็นภาพของมันอย่างผู้กำกับทำบทออกมาแล้วมันเป็นแบบไหนยังไงตัดต่อมาแล้วเท่ขนาดไหนยังไงโดยมีเครื่องมือสื่อสารอย่างนักแสดงที่มีคุณภาพอย่างน้องของพี่อย่างไรอันนี้ก็ต้องฝากกันด้วยนะครับเชื่อว่าอาทิตย์เนี้ยภายในอาทิตย์เนี้ยพี่ต้องดูแล้วล่ะทุบกันขนาดเนี้ยมันก็ต้องน่วมละต้องดูแลอะไรอย่างนี้แต่ใครก็ตามที่ยังไม่ได้ดูฝากติดตามด้วยนะครับกับทนายปีศาจนะครับไปดันหน่อยยอดวิวของคนไทยมันต้องได้มันต้องปังนะออกมาทนายปีศาจแล้วดันช่องเราให้ด้วยนะฝากด้วยนะจ๊ะฝากด้วยนะจ๊ะอย่าลืมอย่างที่เราบอกกันว่าทุกครั้งที่เรามาพูดมาคุยกันจะเอาคลิปเราไปพูดไปคุยกันตรงไหนก็แล้วแต่ฝากแฮชแท็กด้วยนะครับกับปากีชาแนลที่เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้หมดเลยนะครับวันนี้ขอบคุณฝนมากๆนะคุณครูสายฝนขอบคุณที่ให้โอกาส AKA พี่แป้งพี่ก็แฮปปี้แล้วก็ดีใจที่ได้มาเล่ามุมอะไรที่อาจจะแบบได้มาแชร์เนาะหลังบ้านให้คนแบบรู้สึกมีกำลังใจนะว่าแบบที่เป็นตัวเล็กๆแต่ถ้าคุณยังไม่เลิกอ่ะวันนี้จะเป็นของคุณนะมาครั้งนี้แล้วคราวหน้าก็ต้องมาด้วยแหละคราวหน้าก็ต้องมาด้วยมีโอกาสมาก็ต้องมาด้วยมารีแอคด้วยกันนะจ๊ะ โดนเดี๋ยวเขาจะหาว่าแบบเอ๊ะรู้จักจริงปะมาครั้งเดียวแล้วก็หายไปเลยอย่างงี้อะไรอย่างงี้ไงปลอมปะปลอมอย่างงี้เธอแล้วมีผลงานอื่นแล้วก็ชวนฝนมารีแอคต่อจ้ะก่อนจะจากกันไปนะครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับทุกการสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการสแกนบัญชีนี้แล้วก็โอนมาอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าการ Subscribe ไลค์หัวใจแชร์ก็แล้วแต่นี่ต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆนะครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานของผู้ใส่ฝนและพวกเรานะครับไปที่ Channel ในคลิปต่อไปด้วยว่าจะเป็นอะไรแบบไหนยังไงนะครับแต่วันนี้พวกเรา4คนคงต้องลากันแล้วเนอะเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ